ฮัลโหลฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอีเวกปีน่าปัสยันจะต่างนั่นแหละคนที่ปันนาดิ่งนะอีกอามนายนะไอดิ่งโตเทียดีอีเวกปีน่าดิ่งนะจะสุมินโตอากิจอนเฮียงไงเลยอีน่ะอีเวกปีไม่ไอหอยสักดานตะกินกี่อามไงเนาะอีเวกน่ะกี่อามเชียนนี่เลยโตปาปัสยันนวลบัสนิสอมตูนี่เลสอมนี่เลลีซันเดย์ขวากเตองมุสกินนวมตังจังสกินลุงคำมังบังอาจินาลุนาจะตัวมตัมปีตักอมากาเลสาคุสุงะสวกตะดิงโมสวกตะโลดิงบังจิตายดิงจีอาลุงคำอาตายนาดิงมุนนงอนอเทโลอบุกนาดิงมุนอเทโลสุมเลปายจงหักษาอมตัมปีตักอมฮีตัวป้าตัวเบกทำลวินมุนมวนหอยอมตัมมาเลซงกิลเกียลดังตากินเนรเลดอนในลวินทูมินตาวินอมตัมปีตักอมลายฮีฮิมาเลตัวป้าตุนินักโกนาตาเตตอมโนขัดที่ไลสุงะตัวป้าตัวเตเข้มเปตังกิเปรสักินตัวป้าหุ่นหุ่นมันพานงะสักกันนวตุงะลุงดำนาของโกฮีตัวนินตัวป้าทุจุยมีเตทูมาทุจุยมีเตนุนตักเสียดิงคริสเตียนไลจีนักตัวป้ามังป้าอักกิเกนข้าจีนุ่งทุจุยมีเตนุนตักเสียกัลสวเสียดิงตัวป้าเต็นตันตมโนขัดกกิเปียว่าอปัตปะโตบดงกิทัวปีนสะท้าวนิลินโลจินนางมุสสักินองซังอินลาตัวป้ามักอินกาวน์เตกตัวป้าเจสุข้าจีมินตถูกงเงินกงแก่ปุฮีอาเมนลงดำเมเลนวมเทอินตุนีนะนับบัดปีงานาสุงลำเสียนเท่านาอีจีเดียมตัวลายจมสวกลายดิ้งอาเลมเล่มีเดียลำเต็นซงพอผู้จัดทางนาคดุนลาสไล่เสียงเท่าบุรุษผู้เบลซามูเอลมาซาเลียนสอมเลกุอันเอลสักิขัดเววิตหุ่นจงจึงลักกินะตัวขัดนะเกมันองสิมปังหนิงซามูเอลมาซาไล่ค่ะซามูเอลมาซาสอมเลกุสักินะอายังอินโตปาอินซามูเอลเกียงะอตุงทำฮิตาเลอตุนสานนาฮิตาเลเอ็นเกอินบางหางยามจิเลอามากันอลฮีบางหางยามจิเลโตปาอินมิงเตมูบังอินมูโลฮีมิงเตนอโปลัมกิลังเตเอนาไอหางอินโตปันอสุงลัมเอ็นฮีอาจิฮีอิสุงลัมองเอนาหอยตะเลหอยตะเกเลองอีโตปามินทนางะตาเฮนตัวปัสยันตัวเจสุขุดเบนนาตมวกเจียพอดีนี่ตัวหินสุงลำเสียนเท่านาอิจิอาตัวเกนมาอินะอเบย์สันจงเสียนเท่านาเสียแต่จงอัมเกนลูกว่ามาเกี่ยมนอนโลหุ่นปีไอจงอินะนุปีไอจงนุไม่นาวขังนวไอจงอินะอีเวกินอีเกนเกนฮีอดียกินพลัมเสียนเท่านาอฮีเตโซบอลที่อัมโลหางอินะอิเตลมาดิ่งอินจงอุมิงอดียกินะนิกเต็นปวนสิบกิโลมังอาสิลเตฮีนุเมย์บางอินะเพย์ตัวมสาวเตงปัสสัลปวนักศิลาเบียกเพียงนาจังเตฮิเกียปัสสัลจงปูลปิดตัมจอยน์ไอจูปิซิมิเตนะตัมจอยนะจินนังอนจงปูลปิดตัวกิกาปิโลฮีตัวจังอินะสปอร์ตเซตจงทุกขัดลายอินทีเชตจีนะอ่างงในโลปวนโตส่งภาษาแต่ว่าขี้กาเราหนูไม่ได้เป็นงงในโลโจเดวินจีบังปัสยันมายาไอ้ลมเทียอากิลปัวเลยอากิเซมปัสยันดิ่งเตอีอาตัวคิดแต่เสียนเท่านั้นอิเฮลาฮีคำเทกุยเทจีเตปลมาอิมวมโตอากิลังมาเตจงเสียนเท่านั้น
กิลิมเกนี่นะตัวเข้มเป็นตัวนินเกนสมโลไกมันนี่นะตัวหางนี่นะพอลำเสียนเท่านาจีนะฮิตเตเป็นอะตัมโซอีกิเกนอินกิเทกินตัดดิ้งอินโซอุมิงจีลายอาร์ติงตัวมันนี่นะพอลำเสียนเท่านาเป็นกิลิมเกนขินตายมันนี่นุเซพอดเอนะตัวนี่นะอากิมุเทโลสุงลำปนาเสียนเท่านาขัดเกนเวจิเจียดจิไหมนี่เกลำปนากาเวนาถูไอมันนี่นะตัวขัดอากิเกนยังแต่มันนะสุงลำเสียนเท่านาจิตัวบีนะซามูเอลน่ะโซลกุมปีโตปันอันนขิดยังอินเจสีเดบิอินสุงไปสักินะสัทาวนิลดิ้งเจสีตาปาเตนะไปนะจียังอินซามูเอลต้องอัตุนเบกเลจินีอัตุนเบกเลนัวมะอัตตาอูเป็นเจสีตาปาอูเป็นอามูจังอะกาลกับฮิลิมไม่จังอะปงซากิลอมซาตุงอาสันนาตึงไอจังอะฟิตฟิตสลวยจังฮิเลียนไอเจียไปยาสท้าวอันิลสมเลตัวปันฮิโลฮอลพดจีนะตัวตุงตอนาฮิกัมมัลสมุลมาซาเลียนสมด้วยเนี่ยสักินะกิเกนฮีตัวมันอินตัวนี้นะปัสยานี่นะอิลุงซิมองเอ็นฮีจีตัวนี้นะกินจะสักยังไงอิลุงซิมพวกเจ้าเงินฮีอิลุงซิมพวกเจ้าเป็นเอ็นมุลมีลุงซิมพวกเจ้าเอ็นมูสักเทโลเอ็นจงมูสักเทโลไอ้ยัง psychology กอลเทนเซปิญญาจีนะไซกูต้องกิไซเกณฑ์ข้ากุของหลายซิมมันนี่นะไฮสคูลกับมันจังคอลเลจจมดิ้งฮีอินไซกูเซปิญญาเมษาองเป็นหมอแกกับเมษาดีนะก็อุกเป็นเฮียมก็อุกเราเป็นเฮียมเทขังตุนกังไงสุดเตปัสเซียนน่าอิเสพเตอักกิจัดเทน่าแนวจิขัดเอาไหมมิหิงเตลุงซิมอักกิเทน่าดิ้งอินอินน่าไปจังอินะบังสวงเฮียมจิเอ็นจิตัวอินกวนอินบังอูเฮียมจิมั่วอันลิมส่วนเตโตเอ็นพอดอินเจเวตัวด้านไซกูเป็นอมินยังตุนไซกูเป็นอักกิเอ็นฮิโลโซอินปัสเซียนเองไงนั่นเตอีลุงซิมเซียนเท่าดิ้งกิสามฮีจิตัวอังเกนี่ไงตัวลักปันนี่นะเข็นตั้มปินเข็นลายนะตู้ข้าซุงไม้ข้าซุงอาทิเสยนะน้ำนี่ตายนะโจสมองเกนนี่นะไอเจ็บเตะที่โจคักเละไปสัวกาอิมังหิลคักสร้างอินจิขัดไก่ชุนไก่มันอินตัวห้างนี่นะองเข็นสุกไหลนะไล่เสียงทูมาเตซ้อมเลยซ้อมเลยกลัวมาร์กาสกิสมนี่เล็กขัดปันสมนี่เล็กทุ่มจิเตซิมเล่หังฮิลายะสุงล้ำโมนาสุงล้ำปัสยันได้ลงสุงล้ำซิเซียนสวดดิ้งทูเตโอไม่เวตัวเตอินาซิมดินนั่งไงสุนุนละขัดซิมปักเลยให้มาเดียเลยอ๋อมาเตเลียนสมเลยงานแนวสมเลยกว่าขัดอินะน้องซิมนั่นน่ะจงลาขัดนัดซิมสักดิ้งนะตัวขัดจีนี่นะฮิบุลพัวสุงล้ำเสียนทูนะฮิไลเสียงทูต่างเละเซมุลมาซาเลียนสมดีกว่าเนี่ยสักฮิบุลพัวที่กลุ่มนัวมีจังตูนินฮิบุลพัวดิ้งจีตัวเกนนัวมีไงอามุยมเละขัดเฮปินาโตองดิ้งอินะเกซิมสักวันเลยซิมสักวันเลยไม่ขัดก็ได้ไม่เรียนปีนั่งให้ไม่นับอยากสักดูโดนพอต้องตายตั้งว่าทุ่มต้องตายไฟตันลายเสียงทูซิมที่สักนั้นให้เกี่ยวมาดอมาเตเรียนซ้อมเรื่องซ้อมเรื่องกัวมั้งซ้อมเรื่องซ้อมเรื่องกัวมาท้ายชีวิตอย่างนี้นะมัดท้ายเรียนซ้อมเลยงานเนี่ยซ้อมเลยกัวบางหางยามจีเลลุงซิมปนินมีท่านมนามีจีโตมอนมนานุงักโตมอนมนากุกตานาโจเกนนามีเกนเสียนาเลไงสุดหอยโลอตัวมหงเปียงเคียเฮไว้อาเมนจีดินำอายาฮิโลอายาเทกิชิงมันต่อจานขายผู้จีดันเลยเทโวจีเย่จีเจ้ามาต่อ
อีน่าภาษาอีน่าจีน่าองวอกเพยินนั่นเสียสาวงอหายปูตัวเห็นน่ะลุงซิมปะน่ะให้ถึงเปียงเขี้ยจิโมกเอ็นตัวเปียงเขี้ยน่ะลุงซิมมุเทโลเทโลตัวจังอ่ะฮิลายะตัวนี้น่ะก็เกนนปินะอีกคุมนปินะนูเมนูเลปาโมนากุกตักนะฮินำนี่เบกฮินำนี่เบกตัวหุ่นจัดสมแรงจีตัวไงสุนนานเองนูเลปาโมนาอิสิเป็นนุงักตั้งฟาลจีเนมาลิมกิสุขฮัลโหลดิเชฟที่เป็นตัวลายกำขังโตเต้นสังเขียลลมาไม่จังอ่ะกงลิมเกนสมนาเป็นอดียกกินลมกี่ไงเตะนุงักลายตั้งฟาลเตน่ะกิสัมลมาไม่ฮิจิเป็นกาเวน่าโตองเกนหิงอดียกินะนุปีซาปาปีซาเตเบลทุ่มมีเตอาเพงตัดกิตำโลกีไล่สร้างกิเพงโดยเบียกไล่สร้างกิเพงตัดโลโซนุปีเตจงภาษาในหิงจีอากิเตลมาปาปีเตจงจีในหิจีกิเตลมาไอ้น่ะตัวจังนับภาษาปาปีบังอาวากเลยนุปีเตนพุ่งสัมปะไปเลยยาตัวเป็นมานะเว้ยนับภาษาวากินนั่งพุ่งนับซับเมลเกเลยจงหอยโลซ้ำเกี่ยวเซลดิงมั้งไอ้น่ะนุปีเตนนับภาษาแต่ว่าอมนาเทียนั่นเทียเกี่ยวว่ามอกว่าเขาเลยซ้ำเกี่ยวดิงเจ้าหุ่นตาเฮียซ้ำเลยยาไอ้แกอันเนี้ยงาคิงจีปงเล่เจนตุนเจนนั่นให้ขินเพียวจงมั้งอังแรงพระใส่เดียวเว้ยตัวเจ้าที่ต้องกิเก็บนักขัดเอตัวเรานักกิข้าเจ้ากบเรื่องต้องกิไปเฮียลเทตัวไอ้มันนี่นะกูเสียแต่จงว่าคอมเทเซลินอักกิโฮเดียวแม่โมอักกิโฮเมลโลจงแม่กิซ้ำเมลโลตัวแต่อักกิมวงลัวจงหินไงสุนเลยลิงไอ้จงหินะนุปีเล่ปาปีเบลอีไปเฮลโลนั่นดิ้งกิทุซาเดนดิ้งอเมริกาตันจุงนุปีขัดกอลกำนุปีขัดอารมณ์ปันฮิไลปันสามินตูมากุมสมและกุมลีลายหินจินโมเกนเทปีเออารมณ์ไปน่ะสามินะอารมณ์โนมาตาในไหนโลกิเตงหินตาในโลจีเจได้จังตัวเล่โนขัดินเอโลบังเฮลโลขัดินบังซาเวกิโฮจีเลขันนี้ขัดเวกิโฮจีตาพุงกิเซนนาโมบางห้างตัวจ้านูปายาตัวบางเกี่ยวจินฟุงหักษาจิอายังโลเวนูปาตักฮิเลกิโฮเดนดิงฮีหักษาพิอาจงอาเจเวตัวละอีเมลทูนักกิจาวิยมจิตัวละอีเมลเบกไอเวตัวไวบาเตบังเตโลบาไวเตโลโมเนยโลอาจิจังโลเวอายังทุนเบลามากิโฮเดนน่ะเอสโจมีไงสุนนะกิโฮเดนุงจีเดียหมายจุ่มดานเลยตัวเองก็เห็นนมนันูปาเตเป็นอีวักสุวักตุนากิโฮดิกิจะสักดิ้งอันเนกหุ่นอันเนกโลหุ่นคองกิจะสักดิ้งกัจจินมนะนูปาเบลกิไปเฮียลนอนโลวาเกนมูนี่ดังไอสุนันโลกิหุ่นไลนะกิเตงตำกิเห็นตำpasal ni na pasal thum na zik ni na zi thum na vive ipate gol khong ken kan mo naumin tu nei siang tho ki te nga ki teng cha ki hen non lo dia thu phai khiang ki pia kai ki chiam ma bangina tuin nu pi le pa pi te adi bel tam gen huai tam gen ding in zong kul lom lo ba na mua kim wang hang chi tua e zo mi swa zong again nuam hi zo ing toi chang a tu ni na ka gen nop zoi na nungak le tangwal te hi nungak ding le tangwal ding te zong hi zinei nai lo pasel nei nai lo khem pewina tunin hi pasien thu to anun tak ding ut kai mana na chetaka i thei sai zong ina igen sai zong na akigen hi ko izo mi ten zong mo nu me azol gai amnak le awak ngam lo hi
zol ga ai chi pen bang hiam chi le pasal nei lo naw pai chi ve toy changa thukham mo sin pasien tunga thukham alak la ina pai khian alien som ne neu som le lin a pasien gen su ina nu le pa mo na bol ken thukham chi pen hi ken hi in ameng vi ve comment vi ve hi ken hi in anung ta pasien khat bek na be ding hi mo na hi ke na mo na bol ke ding hi chi siam pi lai bu sunga som ni aneu som na a bang chi lew kite na nei lowa mo na bol te pen suang to deng lumun chi mo kai ve suang to den lup di ve toy chang a zo ang alien gian na a nu mei khat pasal to amo khat om chi amo lai tak ki muin min man ni ve manina jesu khiang tun pi in chi iza kai ve tua lai a pen jesu abang khat na dinga alung sim a thei na dinga to pa jesu khiang pai pin hi pen nu mei nu pasal to mo lai ta ki man ai manena den lup ding hi nang bang chi nang ai su thiam chin tua lai jesu khali ha nga suat tang na nga ai na aya nga tu ni na ken igen no pina to pan asua tak sak pen amo na hoi asa hi lo toy changa mo si thu khama nungang le tang wa lai lum khom mo khom tun hilai amo hi pasien za tak na pia za tak lo a khang to ten living together chi khong jang de ve ki teng nai lo pia kilet jong phamo ke mo na bol chi khong jang de ve ayang thum mi ten tua to pan de lo he pasien en de lo mo toy jang a ki ten na lo a zong ki ngai chiang ki ho chiang ki thua chiang hi ding ina nu le pa khom na zang lo ding hi chi pasien lai to pa lai sian thon pasien in again ai toy jang a tu ni na khang thak ten tu azang lo ding ina han cham di hyang amen hallelujah i chingam dia chingame chi le bo khang thak ten bahayam chi le pasien ina hi banga anung ta dia ong de changa siang tho taka anung ta te hi ding ve joseph lai siang do pian chi lai siang do sunga joseph kumpi ni na anga na dinga abang pana promotion nga hiam chi le asian tho luat man portfolio zi api in lup khopi dia out ama u lo man ama thong kia thong pana to pan lam to lian toy changa tu ni na pasien lap to na nga noble na khana pasien hoi na mu noble i mu noble siang tho taka nung ta ding amen amen hallelujah i khut ben ta to buak zia di ni to pe i por pin pan hiat ding mi kang ga maum hanga hi pasien min to sian tho na pen kidam dang lo zo ga ma leilu lei to ni so ni to im zonga hinu le pa mo na pen bol khuan om lo ai ve toile bang hanga tua zo ang alien gian na sunga numei to pasal to amo numei mana bang da pasal man lo yam chi ome ki dong leng lai hun be de ke na men som khong men nei lai changa ong gen ni ngai zo mi te mo na zol thuk thua numei le pasal mo na a thua ki khen chiang in lam tung le lam noya ki khenai ve lam noya amo le a pasal mo na ki pia a kilel saka anumei ki zo saka ve a hangina u thua ka hi le lam noya nang zo lo ding ai manina pasalin that na to mo pi ai manin pasal ki mo sak lam tungai le anu me u thi toi ke le kai to zo lo ding
ถ้าตั้งโตฮิโรดิ้งไอ้มันนินลำตุงไอ้มันนินะอนุเมย์กิบอสักตัวเป็นอีส่งไงนายอีปุยปาเตนะนี่ดังอะไรมาเอาตัวได้ตัวไอ้จังลำตุงลำนัวอย่างนักเห็นโมซีทุกคำเร็วจังอินโคสุงเละได้ปัวนักเห็นไหมโคสุงไอ้เละนุเมย์กิโมสักอินนุเมย์กิมานากิแดงลุมากำลักได้ปัวเละนุเมย์กิตังสักอินปัสสาวกิมานินะปัสสาวกิแดงลุมไหมตัวอาหารนี่นะโคสุงไอ้มันนี่นะอูดเกลองดิ่งฮีองเละมีเต้นหุ่นมันดิ่งฮีตัวไอ้มันนี่นะโคสุงอาองลอยมันนินนุ่มกิมงอสักนะนุ่มกิแดงลุ่มตัวไอ้จังอะฮีจอหางสุงอาตัวป้าจะสุขดเขียดเกนโคสุงที่อากิเตลายเวโคสุงอาจิกิเตลตัวไอ้จังอะฮีลายมุนะตัวนี้นะอีเกนโนปินาเจสุนเบลคนเคจวินะอหิจงอินะอินาเจียนลาโมนาบอลนอนเกนจิเตยโมนาบอลนอนเกนจิตัวไอ้จังตัวนี้นะอเมริกาโจมีแค่เป็นอะไรต่างๆในเป่าเทโลเด็ดก็ได้ทุยนะอีกเต้นมาเสียเป็นเสียงทูดิ่งฮีปัสเซียนได้ฮีจิตัวเงินนัวมั้งไงเสียงดูสิเสร็จเลยดีเสียงทูเล่จินปัสเซียนไม้เลยมีเต้นไม้อะเป่าบ้านน้ำเลยเสียงทูกิเต้นนะอีโบเจียงจงเสียเต้นอโบเจียงจงลิมจิมะไหมลิมจิมะไหมมีเตมีเข้มเทเดียวเสียแต่ลงไปกี่เข้มเทเองปัสเซียนกี่เข้มเทเราปัสเซียนกี่เข้มเทเราตัวจังอ่ะตัวนี้นะกิเตนน่ะเสียงทูและเสียงทูกิเตนน่ะอิจิอาบางไอ้ตรงนี้นะขังทักจีในไหนเราปัสสาวในไหนเราเปิดมาอีนะจีอินไอ้ดงปัสสาวอินไอ้ดงเป็นเสียงทูตะกาดิ่งฮีกอรินไล่ขังมาสกิอันเอวส้มขัดนาปันกวนอาสมแล้วนี่นาดองนาซิมแล้วจินกวนอาอะโซลตาโปลินเกี่ยบังอากีบโมปัสสาวในโลอาจีในโลอาเสียงทูตะกาดิ่งจีอากีบจีจักอาปัสเซียนินอาจีในโลเงียดดีอามานาเซมดิ่งอาเตลเตนไงสุดนาในคิวเกี่ยวเราลุงสิมาจะเวทเราโมนาเกนทัดาตัวบังลุงสิเวทเราว่าเตะฮิเลในภาษาในเกณฑ์ละจีในเกณฑ์จีไอ้ยังกวนนะตัวบังไม่สุนเวลุงสิมอากิเกมโซโลดิ้งมีเต้นจีในเห็นละภาษาในเห็นใช่ไหมอากิเก็บโซเกลายดิ้งเล็กนกับเบลับโนปินะสอดกิ่งไงโลดิ้งกิลาปะเลยดิ้งกาลขัดกาลนี่กิ่งไงกิเตงปะเลยทั้งตัวกลุ่มนี้กลุ่มทุมกิงายาเขียละโมอาอุดบางทางตัดคิดจังเบียกินะเชียงทุกิเตนนะเจียอีเกนเจียสโมกสร้างนะกาลขัดกาลนี่กิงายกิเตงเลงฮิเซียวโซฮีจิตัวนี้นะได้สังนาโตลุงซิมเซียนเท่านาของแกนี่ไงตัวปัตตาไงมีแค่เปว่าดิ้งเซียนเท่านุนต่างนะทุกพังเปตาเฮนขังทักแต่ดิ้งตัวปันนางเสพสักเนี่ยตาเฮนที่เป็นทุ่มมีเตนนี่ดังอินกูปาเตขังจังวัวลาทุ่มมีเข้มเปออากิเตนที่จังอินกับเลียนตุนไงเลียนินกับสังกาไลไอ้วัวกำไลนะกันุจิงเตนะเทดิมาอามากิเตนดีนะเสียอ่อนดาลหินะจามพิเตลวงเอลขอกสุงอาอมหินลายกิโฮมเงี้ยจังพิเตเสียงเท่าโลหีโมหีบางฮีเจียอาการกิเตงดิ้งไอ้มันตัวนี้ตัวขันกิเลสทัดดิ้งไอ้มันอินสัวเสียงเท่าโลหีมีเตมูนาเล่ปัสเซียนมูนาโมนาโมนี่มาเสียงเท่าโลหีจากการกวนน้ำมัวเล่การกวนเทีตัวนี้ตัวข้ามาจังจินข้าขัดไล่กิโฮมเด็กกินตัวจะดงอาปัสเซียนจะตากไงไหมปัสเซียนจะตากนะทุกปีเฮปัสเซียนอิจะตากไงเลยโมเลยตรงอินุนต่างนะนบสักจีจงเทเราไล่เสียงทูสงฆ์ปัสเซียนจะตากนามาหนัวมาใส่เองโจเซฟินปีเฮียงบางห้างฮิโมนาเลียนปีโตปัสเซียนบอลเสดิ้งกันยังจีเท
โมนะตัวจังอ่ะตัวนี้นะอีขังทักนุนตากนะอะเพลงตัดโลดิ้งนะโตปันทุพังเปตาเฮนโตปันทุพังเปตาเฮนฮาเลลูยาตัวเป็นเสียงโนซิเสดิงตัวจิเปอุเลจินนักกิเตนคิดูเตมวนโมนามโลตุนเบลลงควอลจินอมโลก็อุ่นไล่ของสังกิกาสันกำดังกิไปสันตุนโนเบลนับกำดังอุ่นนอนโลดิ้งโมไปแล้วจินจงกาลคัดกาลนี่โลนักคิดตุยดวงเพียลอินหนึ่งเจียไม่นู่จินโมโนเบลฮัมพายก็เบลกุมตั้มปีตักกินุเชวีเวอโศพังวีเวจีดานขดาฮีน่ะตัวจังอ่ะนุงอากลายมาอมวนหวยเละอนุปีจะมวนหวยตัวจังอ่ะตัวดิ้งนะตัวเป็นนูเลปาโตกิสยาเสียนทกุลฮีจีตัวขัดอันนี้นาตายนี่นะเฮียนี่นางต้มแกงตัวเดียวนิ่งกุตาโลดิ้งจีเป็นตัวนี้นะโมซีทุกขามาจงสมนี่ไปเห็นนะสมนี่สมเลยงานนะเอามีนะเป้านะสมนี่เลยเลียสมนี่เลยเลียจงมีนะกุเกนลักสักเกนจีแต่มาลาเคียเลียนทุกอันเอวเกนนะเฮียไล่เสียงดูยาคลายเบกลายเสียงบุคคลเป็นเซไอเวียสุดเกนจีตัวจังอ่ะฮีบางครั้งมีนะเบลกุกสักจีเตทุตัวมขัดไลน์อายังอ่ะอีโก้ขังลุยฮิโลโก้กับปะกันเอวไลน์ว่าขังลุยจีเดงอีเหตุสวกมาเป็นจีน่ะโก้กันเอวไลน์โมกันนูกับปาเต้นบังตรงปัตตาเฮียมจีเลมีนากุโลดิงล้ำเปียนาน้ำมูเลยตรงโตมโลดิงนากุกเลอาซานี่เอียเป็นกิเซียนาอาเกียนนาตบเละเกนเตนาซุมเปคัดเกียนนาลักเละเอียเป็กนี่มังจังปัตตาเวอองฮิลนานโมตัวจังอ่ะทุ่มมีแต่ทรงนากุโลดิงเวนากุโลดิงฮาเลลูยากุตาโลดิอายังอ่ะตัวนี้กันฮิกงเกนนบอินะนาอากวมหังจีฮิเกยอายังอ่ะกิฮิลนาตั้มเกยเลอีกิทัวนาตั้มเกยเลกุตาเกยุนจีเป็นตัวนี้หมอสิทุกความทุ่มมีแต่อเดเวไอเล่ตัวนี้ฮิลายบังทุบเป็นเฮียมจีเลมาลักเฮียเลียนทุ่มนะอันเอวเย็นนะบังองบุกสักนะยามนะจีโมกุเบียกเปียงนั่นละโซมาขันนงบุกสักวีจีโมกันโมตัวพันเบียกเปียงนั่นละโซมาขันนงบุกสักวีจีโซมาขัดกระเกนมันในเวลาของเฮลด้วยจังอ่ะโซมาขัดอามานี่เปียกเกเลกูตาเจมีไอ้กูเป็นองมุกเกเลจงอามังกวยเลอากูกวยเลจีจ้ากูกี่กันโซโลเทไลโมเล็ดบวยที่ขุดลำเตาของโต FBI เตาของเจียลอีกเลยอาเจียลจะเดี๋ยวลาสกิกายโลเทไลไอ้ยังทุ่มมีขัดอินะโซมาขัดบุกสักโลดิ้งเฮียอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยานุ่งอินะขังนูขัดอินกษากังเกนทุปีก็สักมาตัวบังขังนูอินะอีปอลปีนะเอเป็นตัวปัสยันทุ่มฮิปันลวาอิปาเตปันปัสยันทุ่มฮิอาโซมาขัดคงเกนกูไลดิ้งโมองจีขังนูไม่อาเมนตัวบังปอลปีอันนี้ดีเวแต่จังอ่ะตัวนี้นะปอลปีมีแค่เป็นโซมาขัดอากิมตะกะอาเปดิ้งเตอีเวตัวไอเปียกเกเลมีนาอีกุกสังลาเวโซโมมาลักฮีไลเสียงดูสุงอมไม่เวแต่จังอ่ะตัวนี้นะกว่ามันนากุโลวาอินุนตักที่นาดิ้งนะกุตาโลดิ้งมั้อินเอวไลของมาจงนายขุดทักเทมอีซอกโลดิ้งของกิซอกเทมินบางทีเดียมกอลสิงของกิกูตัมซอกของไฮของกิกูตัมก็อามาที่นั่นนี่รังเอาวุงจินเปาก็เขาเตวุงจินเปาวินกับปะถังทองคันถังเตไฮกุยน่ะกับปะถังตัวเลียนในเชียงหน่วยเตงไฮดูตักนั่นเลยจีตัวไฮอปุ่มเปียกกับมาเห็นงอบด้านเลยไหมตัวด้านที่น่ะอินเอลไลจงทุกขันไลฮีอายังตุนเลียนตาหน้าเซมเทตาสุมลุนในใจมันนี่นะโซมาคัดกิมตะกากุโลอาเปเจียเจปอลปีโตปันฮิสักตาเฮ
แต่มันนี่นะฮิกับเวนาฮินะตัวเข้มเปปอลละมักกิมุโลวาสุงลำปนงเปียงเข้มโมนาเตจัดโลดิงคริสเตียนไลน์ฮินะตัวนึงเงี้ยไงวอร์ชิปเตมอคุณเบนนาโตหมวกเสียดีนี่แหละลุงดำไม่ได้ Hallelujah. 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 Tuni mission service ha email ta ki muthein ki khom sak thei to pa tung lungdam kop nam saing effect pi ding to ni khalani ki hopi na ne lang mo no setting ne tu ni mission service nia no ki kop thei lungdam mi chi mi khan mi ni no set na ni khom ni Amen. Tu ni to pa ngom ping ya ding chi lam ben ngai amen. Hun te ki pan nom hi manin ifek pi pasyanin. I hun le vai te ama khyanga apin. I lung sim te jong to pa tu ni ong pai mong mok hi keing. Ka lung sim hong ong lor nya tin la ong hoping ya din chi ifek pin ki ap na ne ni. Amen. Hallelujah to pa. Oh hallelujah. Kasih amen hallelujah nang man to pa tuni nong kithuapi man kalung nam to pa nang man to pa nang man ngom takin oh ki khop na be ong pai sak chen to pa nang ma phat thei ding in to pa hun hoi nong piang man kalung nam hui amen nang man to pa tu ka kun le vai tang khe to nang ma khyao nga pia ding to pa nang mai nong pakai gia tin to pa ka sak ding la te ka thu ge ning te to pa nang man nong pakai gia tin la to pa nang man hallelujah oh tu ni mama to pa nang ma tu panin hopi na ka ngang ye na ding ke mama jong ka lung sim te to pa oh hong ni to pa hi mu na to pa hallelujah amen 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 oh hallelujah amen amen to pa ka lung sim to pa to pi to pa anel pen para lian pen dong to pa kung pai na sangin ka sia lam to pa akilam nang niya jingin nang mantuni nong hopi na ding nong hopi na ding nong ton ping yan na ding chi namin say shu kwes mito hi chute ko ngeni amen hallelujah kakao to pa panin chi idang pi luksim khen to sa kam sia dia ni amen Hallelujah.
ka fa le san to pa le tung poi na tuam te lung zin na lung kim na te phok khalawin o ka basian tu ni to pa lim lam tu la biang na pai nang nei sang wang len to pa ni man kong pa to yu hi hey lung dam lung mo hallelujah hallelujah amen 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 oh nong ina lian ei to pa nong ina nong happy na khum zung zung ai mo to pa akhum ngau ngau nong ina lian ei to pa ambiling ma mala hodi non sai lo zan ka pa amen hey ha hallelujah amen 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 zanun te mi sibang hur kala zalai takun to pa zanun te to pang ton pin kwal sopia jing sang tho nuam mang tho saka hodi pi siang tho to pa hallelujah amen hallelujah amen biak boka to pa na mi siang tho te hiza to pa sung tang khom thia to pa nang ma ne loi na te na pa lun na te zo thei dia kanun tang na to pa ngop lum wang len to pa na men kong pa to yu oh hallelujah amen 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 nong ina lian nong happy na lian e to pa oh na len na to pa kong lian sakua na wang len na kong pa to yu to pa nang mang lian belta in bang ki ma aneu pen pan to pa lian pen dongin nang ong lian belta in nang to pa ong lian belta in oh kamisiana na lang la masalala hallelujah amen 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 iyong pinhalis sagi vei ong di hiang khat ni thum hallelujah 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 atoma hallelujah kudana ta to papa to ini anu amin atu khom di hiang anu amina atut mun nuam takena zon khom chet ni dam takena hunte pai to di hi le tu ni November ni som tul ni le som ni le li kum khata khat vei bek bek akine hi mi sian de ni thupi poite kham thei ding ina inon ta na dam na han nang pia mai tai siu seu takena abiak bok sunga ong sung tan pi wang lian to pa to lung dam thui ko ki khi praise the lord hallelujah asisian te tam pian hai manena tai to pa sen sen ni tu ni khat vei biak bok sung ka sung tan na hi achi yom khatam mo nom vole na tu namun panona khurong lap sakun om zen zen le om lo dingina kilamen hang tu ni mai thak naw ap ding om mai na to inaw ap ding pen mai thak ong hi ding hi hale na pi takena e ilung damin mangil khalang tai pa zen zen ni na ya zo mi zu PCI calendar hoi ma zo mi zu PCI ki pol khat na na ya calendar bol dina ki thukimina seble bol ong van sak dina dokta khup ki apa tuin ki zo siang tai na adiakin polpi ai tangin zong ong van sak ong bol sak agimatol dokta khup tunga zong polpi ai tang lungdam thui ko hi to pan wang pia sak ta hen to hina in maya security te ya kong pi ke ya ki apina in khata pelo na la dingu china adiakin ko a bong ching pianung gen te na na athat tung nung athat noya ka ki sam te u chi ma le to ten jong ni bang ki la thai ding hi to hena ana vel loina ni aki sam ten ni na laun la ayang apel mo na in khata security te kyanga den chang na laun chang na zet ai se calendar zong a free ma hina hi zong a free ma hina zet ai se calendar zong ki hom man nai lo i man na den chiang zet ai a to na om khom in china ala te na to la khom di hyang chi to khat thuyak sang na again masa hi tuina sumpi ong kai khom sak ni na mission department te ma akibok bol do a hi a pa kap za chin pa dalian pa muan lian te na pulpil siang thong zot na di na jesu min to isam hi tuni
มีเสียนเดอหิมาบังเงินะอากิงอาจะตอมเนตำเลมีเสียนขุตาหลุดดิ่งฮีทูมาอาตูอีมันนะมีปีอีกิดิ่งสักนอนเกยดิ่งพอกดิ่งนะปลิตีนะกิเกลหินสาเตปุลปิดตรงปนนะกินุงซุยนอนโลหีตัวกิเตลเสียมดิ่งฮีหังตัวปามายาในสาสุมปีเตเสสวะเตตัวปามายาอัมนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยากะลุงดำฮีตัวปาเนทุพาเตตัวปานงซิมสกานงเซกสกาตัวเปากันวมมาโมหิตัวนี้ตัวเปามีเสียนเดนี่ทุปีเตตัวปาโจคอมเทดิ่งเงินกันนุนตังเราตัวปังคุยตัวองบลุมังต้นปีวางเลียนตัวปานามินกงปาตัวกีกัวกันวมมาโมหิตีนตัวปาเบียงนาไปนาตัวปาบังตันเฮียโมขัดตัวปาโอนารีไวเวลนาขานบสังนาเตตัวปาเบียงนาไปนานองเปียกปีขิดเชียงเงินตีนตัวปากูเตนตัวปาชิดำนานองเปียกลุดำนานองเปียกกุยเลกาปนาฮิสุกินni pi sumpi te sumpal te akipanen o se so ma khate akipanen namana to pa kong ton piu hi to pa o nang hi khem pe asyang tho nam tu yang sangin la akizan na kizeng na to pa mui tu le mui bundingen o ong ta thiam sakin la o sa tha ong nil sa thu phang piak sak ta in tu ni adiak diakin akigen ding thu misian hun bit ahi manen o to pa kiplo kempe wa isongin o to pa ging khia kempe wa isongin nangen to pa thu phang piak sakin la na zia bang gwal zo nang piak sang ya ta in hi piak khena nam chinte nang ma min thin da min phana le thu pi na suak ding le na gwal zo na to pa nong musak na piak khena nam chinte nong suak sak ding lunggulen min man phabel na isu na mi ta thu ngenin na khuda ko nga pu hi amen lungda mele Hallelujah. Hale tuni mission day kum khata khatwei inei thei tuni hunon phang pianai pol pipupina to pana biak buk teng zuan sak theina a tulai takina bangma thule thu siala sia ja het loina biakin siang tho zuan theina to banina tuni mission day khang no te na zani tha kina yai bia in kim hi chen le hang leimong khat pan mong khat dong ina kate chi na hi ding hi achi lim lai na leitung gambup lan te din no kauma tuni na itena tuni chiang dong pen ei mission ei pol pina leimong khat pan mong khat dong ina tuni chiang dong mission na sem na te ni na te akilat nai man na khang no te a hi ba zep nang nei sak nak tak pinai lungdam hi toy man tuni na I hun pen hom tho den chai ni pen nak tak pinai lungdam hwai hi hun azang diam melo ai kele hun tom lua chi om lo ina hun ki gak den chi pen nak tak pina lungdam hoi ma hi toy man tunina mission day ni na chidam taka zan khomial sung I muina thowina pasien bol sa gwa zu mei kai te nuaya biakin te zuan theina I thei lowang tuma mai kele den I pai lai tak khonjong moto to kal suan ai manina anong kai theina tampi takom hi tunian pasien min phatina nuam takina pasien min phat the ja pen nak tak pen ham phaya mi hing te pen nun tak na pen lungdam ko
câu đình bẹc bẹc mạ này mò khi ikut ikhe ipumpi tua te la ka dia kina imit le ibil nong kai lian le pen ei kitei sakna za pen ima pai non lo tua hin tau pa na imit teng vak sak ibil teng vak sak io te ama min phat thei dia tau pan tu phang piak lungdam câu câu den ding hi hallelujah khai le tua valbel ang han cham ning na ithu tam mai manina piak khian na khong pen nang le pasien ikizop na hi i piak le a ham pha hi pasien mini phat le ham pha hi tuai manina hi pan tampi tak kung gen hang na piak na tampi tak pe ew aw lo tuan dong kholo hi pasien na na kam cham na piak som na za za to pan the khini tuai man tunina i hun pai dan ding pen ya i vai ba ki kha kin na tua ban ni na hun pen hi to chet chet lian ding yang tuai na tu na pa khup chin khupina hun tom no tang ding hi tua hun sungina zion mil te ang sam ding hi tua hi na amao tun jai sumin tom wak di hanga lop tak le suak ta takina ama huna pia hi niหุ่นนวมงะสักเจลฮิตาปาเยชูตรงหลงดำทูโกมาซาหังตัวคิดตักเตตัวนี้เป็นกลุ่มขนาดขัดเวกินเนมีเสียนุนหุ่นทุพิมะนีฮีนะอามาจิตใจหุ่นยงกิรักมะอินะหุ่นตั้มมะกอมกาละมีเสียนมะกายเตไอจงนะปะแกนมะไม่จงตัวนี้นะหุ่นต้มโนขันเปียงมันนะมีเสียนเตตรงจงนักปีตะกินะหลงดำทูโกหังอินะตัวนี้กงแต่จะปันดิ่งเป็นดิเซมบานี่เกียตัวนี้แหละสมเละกัวนียากตัวถูอุฮีอินะตัวกุมบุลอาคิปันนี่นะกะลงชิมสวงสวกตีนี่นะตัวเป็นฮิโยมาลงเป็นตัวกระเตจิปันดิ่งเป็นล้าตัวยงกิถวยเจียงอ่ะตัวไอ้ล้าอีเด็กนายงเทยโยโลเวอินะตัวน่ะองปันสุงนิ่งอามุนเป็นอาร์เรนเคลมาพลูมอเอ็กซิสซอมใช้อุปนาเปียร์เพย์มีป่วยชุมนาของไอตาคาชีนะถูเป็นอินกวนโนดำเลยนะนี่ถุมบังพาคิดตักเตะชิซาละได้เทโลยิ้มเต็กตกิบังใช่ไหมจังอามาเป็นสนีนี่ปีของไอจังสนีนี่ว่าไปยันวักิลักนะกามานุจียงนะในเกียรติของห้องซาจินะอินตูนีเรซอมและกัวคุมเป็นกำมังบัดกุมูฮีเก็กซิเดนุเป็นตูนีเรซอมเลียดเบย์ดิเซมบาสงฮีนะตูนีกัวเป็นอินกวนุลานาตัวร้านฮีนะอินตัวไรปันกัจเจียเขียตะกุเตตัวอาเจนแคร์อาชีคานปันเทมขัดไปนะลัมพีตาฮีไฮวีลำปนัยไปตักเจียงไปสุกนาอินลำนี้ใช่ไหมเนี่ยของไปสุกนะแต่หัวลำปนังไปตัวไฮวีจวนยังเป็นลำนี้มาลำนี้มันเนี่ยเกี่ยวกับ GPS แคนขวาจาเนี่ยเจียงGPS แคนนี่นะตัว GPS ก็เกิดเป็นเอ็นมาเพียงอินะองหลักตักเลยทำมั้งโอ้แล้วมาไปสุกดิ้งนะมีป่วยปนาเวลามาเกี่ยวกิ๊กดิ้งนะตัวปนาไฮวีมัดเพย์เดียเวสมเช่นว่าตัวลูดเพย์ดิ้งตัวเล็กสมตัวไม่งากันเลยตัวเล็กมอตัวได้ดีเด้ไอ้ลำปลาได้ดีเอาลำปลาโอ้ได้ดีเด้ตัวเป็นมามีป่วยอันงักเราเต็งมีป่วยน้ำจะใครเจ้าตัวมอตัวได้จริงไปปงมอกันนะไอ้ลำมาไปสุกดิ้งเป็นพี่ลำมามอตรงไปดิ้งแต่เละไปตัวข้าเลี้ยเนี่ยก็เละไปตัวเลี้ยนเละมีป่วยปนาเป็น
โมโตเป็นองปากเยอะเพียไม่โตองเตยเยอะเพียหมอเฮ้ยไอ้นูป่าบางจีมอกนี่จีตัวเล่อาลัมโนขนาดเบลเพียเขาเลยองมาสเปนเป็นผลิตโมโตองมาสเลียนอเมยองต่างเยอะสักนากูว่าวินาตัวเล่กูอมนาปนาลามนี่เดี๋ยวขอนะองขอใช้ตัวขอสักแต่บางเจ้าอาลัมนี่ดานาสุนเลียนอาลัมขากเลียนเองลำคางเลียนนี่นะตัวเล่ขาดงตัวองดงเพย์โน้บางจีนพยายามเจียงดงเพย์ขาดยังดงเพย์ตัวเล่เกยงก็เป็นที่เอาเรียนแค่น่ะชี้ข้าน่ะไปที่น่ะกะล้อมนู่นที่น่ะอินกะลงอ่ะไม่น่ะหัวเรามันก็ตายช่วงเดียวน่ะปีนน่ะลำปีเละไปข้ามมาsorry จีตัวเล่โอ้จีตัวเล่ไปโบจีน่ะองไปสักกินะองไปสักกินะมาเอาลูกองไปสักกินะกูหนุ่งมาผลิตหมอตองจูจีน่ะตัวปนาหนุ่งปนาหมอตอแค่องตายเยอะเพน่ะตัวเล่มีป่วยกระตุนมาเดี๋ยวว่าบางหลังก็สาเหี่ยมจีเล่วันมีเต้นกะลุงดำลำห้องไทยปีเกยสิสันโตมาโมนาศพกุลปีจิเป็นกับบิลขาตัวเป็นกิสายะยังกิสายะใหญ่เวไงสุนิลำดังสมัยไม่นะฮิลาเลฮิกตัวทูเป็นกิไกหมอกกิไกซาโลตุเลสอนเลกัวเอากิปันกิไกซาโลตัวนั้นอมมีนะตัวเล่นุงค่าสมเลยคัดนีจิงสังในสมาการเสพนาปนการลงชิมะสวกเวลาวันเล่นตัวกัตัวทูเป็นสวกกี้กินะวันมีเต้นกระลงดำมงเทปีเราอามาหมอนาสิสันอามาเตหมอนาบางเจ้อามาเตหมอนาสิสันโตเลยบางทีเนี่ยสิสันโตสอบกูโลจิลาหิมอกจิแรงจินตัวเล็กกระลงชิมสงะมีเตยรับผัวขัดตุยปีสังอินสิสันกิกโจจิขัดกระลงชิมสงะองสวกเลียนเนี่ยกระลงชิมสวกเลียนนี่นะพี่ตุยปีเป็นอีสานกะลายของฮิปัทวีสุงของไอชินนาฮิตุยปีเป็นเลยตุงซาเลียนโจนักกิเฮมบังจีดานะฮิเป็นตุยปีเขาสิสันกิกโจจิโจเดนี่ฮิละพวกเตจงจีนะตัวเล็กกังไงสุดๆเลยอินุนต่างนะเตเป็นนางมันพัดลมมาฮิอิสันเตนางมันพัดลมมาฮิจิตัวเป็นพกใช่นะตัวแค่พกคิดตักเจียงตัวลายาลางกิสยะละถูเละละเตกังไอสุดเจียงโอ้เกี่ยเป็นเจสุอินะอาศิสันตงตัดเงียดปากไอจะอิตะกาวงี้จินะเก็บที่ตังแกอาศิสันตองเลยสักหิมันองเกมตัวเนี้ยตัวละอากิสาไอเวโมจินะเจสุอิศิสันมันพัดนะตัวนี้พกทักกินะตัวละจงกิไกสมะไม่นะตัวปันไอฮิตอัตตาเตเลอาศิสันตองตัดเงียดไกเจียงตัวนี้นะอามาองเก็บนาตัวละตองหลักเขียไอเวโมจินะนุ่งข้าสมเลยขันนี้ยิงสังนายคอมปันนะเตลเคเทปันนี่บางครั้งสมาเกียมจีเลเกี่ยมาสิสันกันุนต่างนะตัวจะตุยพิซากิกโซอหิเลเจสุสิสันนักมันพัดมาสินเตโมจีนะตัวนี้นักปีตะกินะขานสาหิงอินะตัวอินะปัสยานี่นะตัวอินะเอเตงอมปีนะเป็นขาตงอมปีหีนะอิมูเทลวงอิไปนะอิอมมนะตัวปานองต้นปีหักสัตนาดิปันโอ้โหขเดนฮีจิฮีลาโตกัมมุเทยีตัวนี้นะฮีลาเป็นโตกิทัวอหิมันนี่นะฮีลาเป็นสมเด็จขัดข้าไอ้เรานุ่งข้าสมเด็จขัดเนี่ยอาเขียนนะอดีตนะก็เทคิดตักเตนุ่งข้ามาสมนี่นะอย่าป้าทอตวงโตกิขบคิดตักจะก็หูปีใส่เลยลาขัดองเงินรวมเป็นก็จีเลยโอ้บางอย่างเงินโอบางอย่างมองสันนุ่งเองสับเปลมานุ่งเองจิปาเลียนกะลุงดำจิตักินดามินะอินะตุยนะอามาวเจสุมินโตสัมนวมหังตัวก็สัมไม่นะหลายจีของเป็นเอ็นอิสักเจียงอักษรเยวกิสานะอักไตฮักษะใบเวทโลคาทีตัวมันนี่นะลางสันยังไงฮีป้าทอตัวไงตรงนี้นะปาลังไงตรงนี้นะป้าทางไงป้ามาไงตรงนี้นะตัวปานทุพังเปียกสักแต่แห่อามาวเตตัวนักปีตักกะลุงดำฮีตัวคิดตักเจียงนะมิวจะกงตุมสักดีไงฮีเตจงนักปีตักลงดำชูงโกวิ่งตัวคิดตักเต
atunga media te zong leitung bupa akize sakding media tai manana nakpi takina no tuyong dungdam thuong ko wing chi tua teng hun sauna sapia zong ina topa ong kep na le alam dang ka tua thu pana kanga la chi to tua teng te ching pang ning topa na thu phang piak sakta hen la sa ding pa tho tuang le apol teng sami pa ni Sakom zel ni mo. Hello. Lâm đăng ina ken ai lúa sa tua xiang thâu van mi te sắc thề lâu la hi hong ki mu zo ka gam man ha lâm hồng thế bị ghé season to amao mo na sop cuốn lâu bì van cùng na la sa cru hangin khát về đam đăng ít na la cả sắc chiang đai tâm ai đi u hi tua xiang thâu van bi te sắc thế lâu la hi Nam đăng ina ken ngai lúa sa tua xiang thâu van mi te sắc thei lâu la hi hong ki mu so ka gam man ha van mi te la sang ba xiang thâu hi ba xiang tâu không mai ala sa đến cây về mau la ka sắp phi ding bel lam đăng kê hong in manila ka sắp phi lam bel thấy cây un tê tua xiang thâu van mi te sắc thei lâu la hi lâm đăng ina ken ngai lúa sa tua xiang thâu van mi te sắc thei lâu la hi hong ki mu zo ka gam man ha
ใครเลยหนัวมังไงปะคูปินะหุ่นขัดเวนีเวียงเอ็ดคิดนะอุสาลัวก็จะไล่เสียงทูซิมดีบังนันนุนพอดีนะดูน่าไล่เสียงทูมุนขันซิมนิงโซฮางเลียนกว่าเนวลีอิเทยสาหิมาเลนิยมลายเต็งหงสอลปานาอิเซมดิงฮีกว่ามาอินอาเซปเทโลหุนซานหงตุงดิงฮีตัวนี้นะปัสยันนัเซปเป็นอิเซปเทโลหุนนั่นแหละตุงดิงฮีจีแต่ไม่อิเซปเทไลนะตัวนี้อีปัสยันนี่นะเซมเขียกวันเขียดิงฮียังจีตัวนี้นะคิดจะสักยังใครเลยตัวนะนาวบนาเสียส่วนสามีปานีApostolic UPCIไม่พอดีสิ่งนี้งงไปสัมนานิวดาวไทยก็มีป่าอันควรได้รู้คุณขอลุงเตตปานีนาตาจงเสียดิสาสาวบอยเละอุลไฮมัวก็มีอะไรชิมตันทางเล่นรู้ยังได้ชิมเตตันูชุมนาเลียหุ่งอบสานสาสานเตเสียงดูเตนาโปยนะฮงวกนาดิงเยซูคริสต์มินโตกับองสามุฮีอามุนเบลอีไลโมดิเซมบาอันนี้เดดิเซมบาสอมนี่เลยครับตูนี่เลยสอมนี่เลยนี่ตามไหนครับอันเน็ตโตส่งอันเน็ตโตส่งดีนะฮงเขียนนาอินนะฮงเขียนนาอินก็มีควรอาดิงอินเกณฑ์โซนอินนาบุงที่มูดิงแล้วเป็นนาเพียนปีเดียงจีเอถ้าเทียบเปว่ากิจสักดุงรีนะลบตะกินกัลส่วนคอมนี่จีเกนปอลปีอาอินะงจะสักลายิงตัวคิดจังอินะปอลปีขัดเป็นมิมาละเฮสาคิเปตัวนั้นเราจีเป็นเกนจงตัวรันมาอันนี้ดังจงกัจจัทีนะอามิมาละองคิสัมดิ่งฮิลาวปอลปีบุบองคิสับนักเละกูจงคิสัมฮีจีอาลุงดำปีอาอิไปดีอีลุงดำปีเละตัวลุงดำปีนาทุพาเอจังอินส่วนองตุงฮีจิตัวเกนปอลปีมินนะอัฐกินองเขาพาเองอาหุ่นเบลดิเซมบาสอมนี่เลยขัดไอ้บันนี่นะตัวเกกาละเกี่ยบังกำมังฮิลขากาเละองฮิลโวนามังฮิลปาหินจิตัวขัดไอ้สักเฮลุงดำเมตัวปานูปัดทิ้งเตทุพาองเปียกสักตาเฮนนาวามนาในนวามีมันนี่นะnow ตุงเซียนเตลสังพี่นะปะตุงอัตพีนะอนุเลปาไปเพนลาปปีซงปัสเซียนเลลุงดำปีนาปัสเซียนอิจาตังเลนาวทักอิมุลุงดำปีนันดิ่งแรงจิตัวอากิจะสักอย่างไงไล่เสียงโทซิมนิงไปเขียนอาเลียนเกตแนวกัวอาเลียนนี่แนวกัวนะอะ
ฟาโรตันุยนามาเกียงะฮินาวปังลาอินลาเกียดิงอินหงคอยสักินนัทมันคงเป็นดิงฮีจีฮีตัวจางอินนุปีอินนาวปังลาอินอะคอยฮีตัวนาวปังเป็นโมซีฮีโมซีอนุนอะคอยทำมันทุพางะอินะอามินัมอาปัสยันมังฮิลวินฟาโรอินสุงะกุมสมลีอียิปต์พิลนาเซียมนาเตฮาวนาเตจังอินพิลนาเซียมนาเตสินินอัมหางินะอนุอินปัสยันขัดทูเฮบรปัสยันเตลมีเฮเบียมินัมอหินามีหมอกปัสยันตาอหินามังฮิลวินฮิลาอัธมันโตโมเสสอียิปต์กัมปันินโมเสสจังอินอิสราเอลไปเหตุพิธีชีตูนี่นะอากิจะสักยังมาลักฮีเลียนทุมันเนวเลียนนี่อันเนวสมเลงานะนูปาเตกิเตนจังอินอากิเตงโมคิลวาอาสุงปันปัสยันมีตะตักดิงอภิยันนดิงาปัสยันเกลนาฮีเจเลตัวจังอินตูนินเอเตนูปาอิกิเตนจังอินปัสยันนาเซมเตนพอลปิเตนทุพาองเปียกเบคิลวินะอิตาเป็นอสวะจังอินปัสยันตนูปัสยันตปาฮีจีอาเทสกัตเตลสกัดทุพาปีอาทุอิงสักดิงกิสัมพีตัวมันอินตูนินะนูเลปาอุปนาโตตานุงตดิงานูเลปาอุปนาโตตาเตอสวกไอมันอินเสียเลพาเข็นให้ไม่นะนูเลปาอุปนาตุงโตนินอามาอนุนตังนาอากิอาไอฮิจิตัวนี้นั่งแกนี่ไงอีกนะกำมัลเลลายเสียงเท่าเตเท่าปานตูเนียนาวยับตุงเสียงเตลสางาดิงินอาทักินทุพาอังเปียกสักตาเฮนนังตุงเสียนเตลสางตัวป้าเสียนนูเลป้าสุงปันนองเปียกตันเอาหินเลยตัวน้องสวกานูเลป้าอุปนาตกิจุอินตัวนี้นะเจสุนนับเสียนเลยนัตัวป้าเนี่ยนักุมป้าฮีจีนะมีปีเตมาเลยป้าเสียนมายะเจสุขจิมินโตกงอาพีตัวป้าทุกความเปียกสักเห็นละน้ำมังวังสักเห็นละมีเลียนมีทุปีดิ้งเละนังมาหางินปัสยันมินอทังสักเบียกเปียงนาเลพันนาเตนัวมาสดิงินเจซูมินโตกงาปุฮีทุงเอ็นนาในคอมนี้โตปาปัสยันลุงดามุงโนเตปุงุลลาขังุลลาอากิเตงไม่ฮิโลวินนาสุงปานุนปัสยันมีตักดิงปัสยันตนุตัดปาดิงเปียงตาเห็นจินกัมมัลตูนินจะsang boy le kam nu te sung pan na piang saka tano tung sian te sang chin min ki puakin tunin na mai no ya kong a pu hi khazi gup khiat na tat khiat na lai bu nun tak na lai bu song hum sakin la por pi lai bu sung bek aki khum hilawina nang ma chepte na nang ma thupanga na mi pil mi siam so naพันนาเบียกเพียงนานบสังนาปัสยันจะตางนามีเตลักอากิลเงียดิ่งเจสุมินโตอาบินทุพากับเปียวฮีตัวปานูเลปาลุงดำสักเฮนลาปีเลปูเลนาวินควนปีเบเลพงปอลปีเลมินามาดิ่งอากิจังเทกักิสักเทปีหูมีทุปีมีปิลมิเซียมนังมามิจัดดิ่งจงนังมันทุพาอังเปียกสักินอาลัมดังอินโตปานังมันองจิงเก็บสักินลาเก็บเทโลเซฟเทโลโตปาตัมปีตักนูเลปานในดิ่งไอมันอินตัวมุนนะจงนังมันดินสักินลาเสียนายจงนันนายจงอินสีเทนานัทเทนาปานองเฮมเคียสักินจิดามินขันสาวินเลทุพาวันทุพาองเปียกสักินตัวนี้โตปาบเสียนอามาโตปาบเสียนมีหอยโลเตตกิฮอลโลวินสูนเลจานนังมาทัวลุงง่าย
นังมาจะตาองสวกสักดิ่งจงนักขุดกงอาพี่โมซีอนุอินอาเก็บบังอินอนุเลปาปีเลปูเตนนะนังมาทูโตเกมเฮนลาขังจิงสักดิ่งจงนังมันทุพังเปียกสักินปอลปีสุงะตัวบามีน้ำสุงะเลยตุงะตัวบามีอคิเบลำนามุนัทุพากังอามันลุงนำโกกอมเละนังมันตัวปาทุพานงเปียกสักตอนตุงนงเก็บสักตอนตุงดิ่งเดอินมินมันพาเบลกับเบียคุตัวปาเจสุคริสมินตาอาปินทูปงเงนุฮีลุงดามีนะตัวเละCertificate of Child Dedication Apostolic UPCI ต่างตุงเสียนแต่สางเดียวบัดเอาตูบราซอมนี่เลยขาดตูนี่เลยซอมนี่เลยลีปัสเซียนและมิเสียงโตเตมายะโตปาเจสุคริสมินโตกาพีตัวมันนี่อปาทางเบียสังและอนุกามรุนวงเตตุงะหินาวายนาลายปีกับเปียฮีนาวปังเตกะเกียงหงไปดิ่งขามเกอุนลูกาเรียนสมเด็จแนวสมเด็จลุงดำดิสุมินตาเป็นนี่ลุงดำไม่เละใครเลยลุงดำหังเอเลยทุจังอินะตัวนะเสพเขียนนะอีสงอินะปุลักวัดดิ่งอินะเสียมาเนียงตงอินะอามาลุงกุลนาเป็นบาลติโมละห่วงปีขัดไปดิ่งตัวเป็นปัตุงินตาวันละดิ่งทุจังอินะมิมัลเกนตัวอัฐมันเพียนิงอาชียมเกียเลมิเชนดีพาร์ตเมนต์สิดิงตัวเป็นตุกุมเบย์มาตุงสักโจดิงจิตัวขัดอันนี้นะตัวน่าเสียมาเลียนนุยนะลักสักดิ่งเป็นปัศยันลักสักตาเลนะเปียกินะปีนะล้างสวกมาขัดออกมาอีมันนะตัวเป็นกุ้งสดิ่งฮีจีตัวน่ามาเจสุมินตัวสามีปานีalam kahimanin lamin kong hasong diangin kong hasong nung itna lâu khiến dấu lâu hồng phật ninh mò tô pa nung itna lam đăng khut lệ khe tên hồng pa tôi noam hi min kong phát song kisi kei ning mo to Giêsu wang loa sa ngây ken ba loa sa thei ken nang ma pha
giang xiêm sô wang loa sa ngay keng và loa sa thấy keng nang ma pha alam kahi manin lamin kong phat song diang in kong phat song nong it na lo khinh dâu lo wang loa sa thấy keng và loa sa thấy keng nang ma pha alam kahi manin lamin kong phat song diang in kong phat song nong it na lo khinh dâu lo tu pa min chan nai ta hen lung dam ma mai tu na pa dal lian ni na mission lung dam ko na mission paninang nei di na tua khit chang na zan nu pi te lam na nana ki ging le chi tua asamini tu na pa dal lian asami to pa ni amasana hunpang piai tau pa Yesus min thana nga ta hen ina tau pan thu pang piai na tuni kum khat sunga khat ve mi sen min to mi sen de nuam takidang zang sakina hi chiang ton pi i tau pa Yesus min thana nga ta hen ina mi sen department hun ni chi pen tam khat abe ding hitai na tam khat sunga na sep na te mi malai zona pasien de na to ki tuak mi mal no de na to ki tuak lo mi sen na sem te ma kai te sep na tampi zong om ding tuni na sep khel bor khel tampi takom ding na to te pen ki sut sun ni chilang pen tampi om di ai manina anenga tong in gen som ke ni na tu ni na hun tom no sunga mi sen min to to pan thu phang pia ka le ko teng bang pen tu kuma ding na ka din tom na jong hi ding ai man na them chi khat lung dam ko na le mi sen pasien ka ma ding ai sep khian na te apai pi chi ni na atang pi deu khadina gen nang nei ding na tu kum sung nung kum sung teng bel ken anung kum sungina abang zayam khat na sayana bol enlian ken na den ken na ya chairman pau papa na akula sakle aman ong gen hen la tu kum suna pasian happy na to mi sen kama dinai sep khian na ben itadim gam sunga mi kwa ai ki khaina to tak chena kol pi kali sunga pen mi li hi naตัวเป็นทุยนะมีซ้อมเลยทุ่งสวกินะตัวเต็งบังตัวตักเจนะกิคุมเซลินะบังอิตาเลไอมินโตไอทับยังนาโตไอโลหะนะปีตะกินะปัสยันก็มาดินอนาเซมจีนะว่าอินเดก็ไม่สังกัมปาเสียดำหนาวปามอยินาตัวจงมีเสียนมินโตลุงดำปีนากิปีไอนะตัวบางนะตัวตักเจนะนุงกุมินะข้าสมข้าสุนะบางอิเลเอ็นอิสุมีไปเบกตัวนากิเซบินะอามีเสียนอามาไก่เต็งเบกินไอเซปเทเบกอมเดียเตจีนาไงสุนะตัวปาจิสุงไวคักมิจงเตตุงนะเปียกวัวเล็กตัวงเปียนะอุจิกำมาเลยจนะหูนาอิกิมอินไอมาอมอากำลับปีอามีตั้มปีกิบานโซลอยเตจีนาอาหุมเลสเตเกียตุกุมินากิ
กิสินนี่จีนานุงกุมินะขัดเวกิปันเขียนะอามีเส้นมะไก่จังเงินเรื่องเป็นเป้ามังเป้าเทกิอมเล่านะขังโนใจตรงหุนากิเงนี่นะยะปิวดีมะไก่ป่าสังกัมปานังตวงมะตั้งจางนะตัวตักเจนะเลียเท่าตะมาเกลหุยนะนุงกุมินะหุมเลสเตเกียปัสยันนัสเซมนากินเนนะซุนทับไปกูซูเมกายหน่วยกูบังกูตุมตอกอันบวยจีนีนะตัวเต็งซุมเลไปลุงกุลนาตัวเย็ดโลนะทางอัลพิอานะปัสยันนะยังกิเปขียตุนีนะปิวดีมากายเตต้องนักพิตานะลุงดำนาโกหังตัวตักเจนะตุกุมตักเจนะบังอิเลมีเซนมินตัวตุกุมนุงกุมินเป็นฮัลมอนเกรียกอสเปลกิไปนะตุกุมต้องตัวบังคัดอิเซปเทเจียงไอเตฮันเจียมนี่จีนากิเกลินะเมริเลนะไปดิงเกลนะกินเอนะตัวปันทุพังเปียนะปอลพิมีเตลบมาไม่นะตัวจะต้องซ้อมงาวาลบังกิไปนะนักพิตันตัวปันทุพังเปียนะนวมกิสมาไม่นะตัวเด้งตัวอยู่นึงจิงโตนี่คัมปานีนะเสพเด้งตัวลุงกุลนาบันนากิเซมตักเทลานะฟูลท่ามากิเปโซกิอมลอยมันนะจิเด้งตัวนะตัวเด้งและตุกุมตักเจนะนุงค่าซ้อมและขัดขายนะซ้อมและขัดขายนี่นะบังเลยตุกุมหุมเลสเตกขัดเวซอมไลนี่นะไอเดียจีนี่นุงกุมาสันตังใจจอกเกลไลในเทขังไลขังโนเตมาตุไลมีเดียหุ่นในตักเตออนไลน์หุ่นในตักเตมาถูเทจอจีนามาจังตกกิกุมคอมินะมาตรงหอยน้องมูนะตัวจังตัวบางบ่เลยตุกุมตักเตสุมลามิเกนนะมีตัมปินเนี่ยกิมเทนดิ่งนะจีน่าอันบอลนี่จีน่าขังโนตึงมานายะปามวนเลียนเลยว่าปาเซียนเสียงเต้นกวนบังอินมาตรงทางเปียมาไม่นะมาไอแปงซะมานั่งปังไปนะมอตปิวต่ออันนักกีฬาซ้ำซีไปนั่งบังนั่งตาวันหลายนะตัวตักจังไงปิวดีมากายปามันเกินขังโนตั้งตาวันแล้วนี่ไงจีน่ามันขังโนปิกตั้งจอนี่นะนุงซ้อมเลยข้านี่เป็นมีซ้อมนี่วาลบังนัสตักินามีเซนมินตันนัสเซนากินนัวกิสมาจินเออินาตัวมุนเป็นเทมจิกเกนนเป็นบางอย่างจิเลทุบีก็สักเกี่ยวเป็นยาสังกับบาเซียนสังเป็นมาบาเซียนทุบาเป็นอากรรมจิดามินะทุกเกนเทนาขันเนนมีขัดเป็นเกนปีนะบาเซียนทุกเกนปีเลยอาคิดถึงหลวงหมอแกตัวป่าเป็นตัวจะตัวป่าใจซุนเลยตุงแคมเบลสังอมังทั้งขาขับเป็นมันพระโลจิทูก็ไงสุดตักเตโอ้ยน่ะเสมนาซาลีจังอาเบยเจ้าขัดเฮ้คิดดูล้วนนาเป็นทุบีเสียจีเป็นทุบีสมามันนักพิตากินานาก็เสพนบท้าบังเป็นสวกเซมีตัวปามินทนายตาเอ็นตัวนี้น่ะตัวตักเตขัดดินเป็นซูมขัดต่อยนะยาเสียมาเท่าต่อกูกิดตัวไอ้คอมนะนั่งมังปันเกนละเกนกระโดดนมดงนิ่งจินกิดงนะปัสเซียนอมนิ่งน่าเมียมไม่แต่แล้วนั่งปัสเซียนเป็นบังจินยามจินฮิเซียวเลยเจมาฮิเซียวแล้วจินจะกระลุงเสียบกันสุขมาไม่เว้ตัวนั้นนังบังเบียงนาในยามจินาดงนะก็เบียงนาเป็นทุนเบียงนาในนอนเก่งจีอังกันหูก็บาเป็นนี่นั่นตุยภูมิจีตัวเจ้าอนุบาลปัสยันถูตัวซันนิสกูลปนจนปันตาหินเป็นฮิบาอินเป็นปัสยันเจียวอินเดฮิเจียวจีเป็นตัวบังกำปาโลดิจีก็ไงสุดตักเจ้าโอ้ปัสยันถูเป็นนักตักเปียกหิลกูเลยจีเป็นตัวนี้นักกลุงสมัติทักกินดูทีตัวนะตัวบังตึงมีเซนนัสเซนนาตุกุมนาตุลก้าอินจีปังเนี่ยนะคงองฮีนะตัวคิดตักเจนะยะจดเดี๋ยวนี้ยะพีวายดีเตขังโนได้ตัวนี้ยะปาเซียนเซมเต็นคนนี้ตัวนะ
ซุ่มละบายด้วยจังนะลุงดำกูนะกิเป็นเจ้าแล้วนะเอ็นเป็นแรงส่งเป็นไอ้เปียกเป็นจีตักตัวเราดีนะไอ้เปียกสนับไอ้เต้าปังเปียกสักดิ่งเป็นเลี้ยนสักดิ่งไอ้เต้จีนะทุ่งเงินนาโตอากิเปียหิไม่นาตัวลงเทเสียมด้วยลุงดำอีกาบินโกพาปะหังตัวตักเจนะตอมนั่นลำหิสักนี่นะทุกคนมีนะตัวอิมิเซนพอลเปียฮิลาหน้าจงอามิมาเลนก็เกนนบขัดเป็นยูอันนุงซ้อมนี่เลยสักยี่สุนากอลสอบัวฮิลาหน้าหน่วยเสียกเอาเดเล่เสียข้อมูลนะปัสยันดันเสนานาพิตันในสักินาคอยปนัยตมอจิกังไอสุดเลยยาสังกัมปาคูบตวงเต้นกวนอิสปอนซาเซปนายนาพิตันนะตัวจงอีพอลพิเศษมีเซนดิปันเมนมินตัวเรานะอีพอลพิสุงไม่มันนะพิตันอ่างตันหวยมาไม่จีนะฮิมุนปนะอับุลาเขียงเต้าบันทุบังเบียกสักตาเองตัวนั้นตัวกิไซนะเสียกเอาเดนะทุกุมสุงอิมิเซนนะเซนนะตัวกิไซอามัยอัตุลกวังปูองขากปักตึงเย็นเจียวปักนึงนะข้าบับไตเป็นซาเลซอมเลสักยีนะเจสูมินตกิตุยภูมิมีเกียรติอินนี่กิเบลับเมมเบอร์ซอมเลกุกิเบลับจีตังอีนะตัวคิดตักเจนะตุนุงหน้าหน่วยยะใจอันขุบตวงเต้นกวนนี่นะเสพนาตุงต้นนะมีซอมเลนี่เป็นเจสูมินตกิตุยภูมิตัวปามินชนายตาเอ็นก็ทุบพิมาไม่นะตุนุนะฮีอามัยตั้งกิพัดไอเพียตอนนี้ขุบตวงเป็นขาแล้วมาเป็นกระจัดตักกะกิตักเยี่ยวกวนนะครับตรงไม่เป็นบางอย่างจีเลซอมเลทุ่มกุมินเป็นไตสนนาเสบได้ตักในทับเปกกัวแกน้องตัวกูมาเซมตัวเอ็นมันวายเวดาครูใส่บอลนี่ดีงาตูลขับนอนนี่ตัวอะไรตักกาลทุ่มเช็คให้ตัวโม่ไตสันของกาลขนาดจะทุ่มนั่นสองคิมเบกกิงตัวเจ้ามันบังกำเบายังจีเลยขัดคดีส่งเป็นสาเลยเราดิ่งสาเลยเราดิ่งอันทุลตุยนี่ดิ่งมีเส้นน่าเส้นนึงจีเป็นตัวกำเบาเป็นตัวนี้เจียงนุเป็นกาลุงซิมันก็มิดขาเป็นกบิลขาเป็นเบย์เทโลโอ้ยใจอันขูบตัวนั้นเฮซ่าตะกาปัสยันน่าเสไม่มันปัสยันทุบเป็นอามาเป็นน่าเสนางโมโตห้อยมามันนี่โมโตเดโมโตไม่ลงอินนี่ตั้งนี่อาตาเต้เป็นปัสยันทุบตัวตัวนี้มินมูเทดิ่งเป็นอากิจังเทดิ่งมีไหมใจอันกับผู้จีดันมินนำตุยดิ่งมูเทตาไปตาเต้มั่วจึงบ่อยเสียหลังตาเต้มีสวกที่ขนมว่าจีดันอาตาเต้เป็นมีสวกดิ่งตัวเจ้าปัสยันน่าเป็นปัสยันน่าเสเป็นมั่วไอ้ดิ่งนำบัดขนาดอันนี้นายตาเต้ดิ่งหอยอาทุ่มนายสิคิดขานุ่นตาหน้าดิ่งหอยเย่ตัวเจ้าปัสยันน่าเสมเทดิ่งขมังชังกำเมียน่าเสมเทแต่หุ่นพังเป็นลุงดำมั่วนั่นลุงดำเทแกกิสิกดีใจลาเดนมันจะขัดซ้อมขัดกัวต่างซ้อมทุ่มและต่างกุ้งนาสุมาเต้าเปล่างานนะนังมาทุยนาแล้วมากระลุงซิมอ่อนสักกินหลังงานนั่นดิ่งไปก็อ่อนสักเกยโอ้จะได้กำมังทุบินสลัวเต้าปานั่งทุยนาแล้วมากระลุงซิมอ่อนสักกินหลังงานนั่นดิ่งไปก็อ่อนสักกันตุนเต้าปาทุยนาดิ่งไอ้สุ่มอ่อนสักดิ่งตายไปตุนี่ปัสยันมิจันมีเดินปัสยันทุกไอ้เรื่องไทยนั่นดิ่งตุนนั่นสุ่มอ่อนสักดิ่งตายเจ้านั่นลุงซิมนั่นลุงซิมหงโอน่ะเบียงน่ะซาเป็นเต้าปันไหนกวนสุงน่ะขังด้วยลำเลียนดีไอ้เตจิปังอามิงปัสยาน่ะดิ่งไอ้หินมีเดินสะตัวสุ่มจังเลยปัสยาน่ะเดียวกี่พันเราเดินมั่วอาสุ่มจังน่ะมั่วอุดเราปีปินจังเฮ้ยเจ้าเจ้าตุนี่นะฮิบังอาหุ่นพานั่งเป็นห้ำผ้าที่สังลุงดำกองตัวดิ่งอ่ะตัวปัสสับเดียงเลยตุงเจียงเบกอาลามันวันตุงกำตุงเราดิชนิดที่จีเตนังอันมีเสียนนักพิตากินเซมยัย
นังฮิเลตุงกะหัวจินนากำฮิเลตุงกะกำฮิเกอาจิปาจินุเอเดนเป็นนักพิจอิเซบจอกแซมนี่ตัวปามินชนะเดนตัวนี้นะอะตอมนะมันดิงปอลพิสุงาปัสยันมิจัดดิงทุ่งเงินดิงอิลุงกุลมาฮินะปัสยันน่าเซมดิงอิจิฮังไอ้ของวกวนแค่เรื่องมินจิมตากินปัสยันมินทั้งนั้นปัสยันมินเซโซเทียตัวจริงอะตัวบ้านดำมิจัดเต็งกิลังสังเจทุ่งเงินดิงนี่นะตัวนี้ขังโนเดเป็นทั้งหวยมานุ่งในปีโซนายะเฮ็ดจังปิวซานิสกูดังดินยี่จังก็คิดตุยเกียร์ไปกันโอ้ยตั้งมีเส้นตั้มปีตะกมินเอาหมอเฮ็ดแต่มีเส้นบางอินมุทเทแรงหมอน่าจะบิกตั้มสิเจ็บจุดนั้นอาปีตะกินะปัสยันนี่ได้อิตาเตปัสยันนี่องเก็บสังนั่นนั่งขุดสูงเอาเมียทุกุมสังคมนูเนียงตองเป็นมีเส้นดิพานเมนเตอร์ก็คิดกูพูดนี่ไว้ทุ่มไว้กูกุมนะอพอลมามีได้ตรงปอลพินมีเส้นมินโตสุมพิอาฮิเวงเฮ้ยปอลพินส่งฮิบังปัสยานะดิ่งกิปข้าวมันจะเป็นลุงดำหวยมาสิจิกิกุมนะก็ไงสุดตะกุเจนะอามาเป็นอีปอลพินส่งน่ะเสพให้มาอีอังตันปีมาไม่รู้มั้งอาโซมาขัดบังไอ้อินลีนงากิปอลซาตำแล้วจีจ่าดงไอ้ถวยมาหินาปีนะปัสยันสันนางานฮิบังสุมเลไปเดอีบลาเฮลโลนาปัสยันกิปยาเขียตักเจนามีเซนมากาจันกิกุมินะอีทุ่งเงินไหนตัวบ้านหมายละมังจัดสันนาดีนะอีชาเปียนี่นะตัวตุ้งนะลุงดำปีนาไม่ได้ทับเปียงนาเฮ้ทับเปียงนั้นจิตักตะเกล้มีเส้นมินโตป้าตัวน่ะทับเปียงนาครับในนี้จะเป็นตัวนี้นะตะลุงกุลนาวินะตัวนั้นมาเป็นนุงมัดขาอินุงมัดขานั่นน่ะเสพคออันนั้นเสพนานุเสียนะตัวตักแต่ฟีซาคิจิกำขดามีเส้นน่าเสมินะกำมีเส้นมะกายเตะต้องฟักคิดว่านะขันอีสุงมังอาหุนั่นนะปีไอนะตัวบางนาตัวนี้นะมีดังได้แล้วนะอีปอลพิสุงมาปันปัสยันนั่นเสมีเส้นฮิปะอินี่เป็นอีปอลพิทุบไปจะเป็นตัวนี้นักที่ว่าลุงดำถูกกวังตัวมันนี่นะตัวนี้นะจิตตักตะเกลอัทุยนะอีทับเปียงนาอินะเล็กส่งมีเส้นมินตัวเป็นหัวมีมันนี่นะยะมีมะกายปามีเส้นมะกายปามาองดิงเอลล่ะอามามันเปียกสักเลยหอยเดะเสียมันยังตองใจสุมินโตลุงดำนาสามเดือนไปแล้วมั้งนะปัสยานนายเสพยังเป็นตั้มเซมตัวนั้นอิมาบานอมเซมนายเสพนกมานะน่าเสพนกมามันน่าเสพไทยเราจานุ่งตุงดิ้งไงมันน่าเสพไทยลายแต่นักพิจารณาน่าเสพดิ้งยังปัสยานมีเดนักพิจารณากำลังพิซ้ำเดนไอ้สุงมาปนาปัสยานอิตาเดเป็นฮิซาตะกาปัสยานทุบะตนูตะบะอเมลหอยอภิราเสียมยิ่งปัสยันไม่จะดิ่งที่จะตั้งเพียงจ้าอีขาดสัวขาไอ้ปัตตาเสียมเจริญเป็นนักพิจารณาปัสยันวานตรงนี้ตุนตักเจนะนัดดาก็มีมนับพอลพิมิตรก็มีจีนะมีดังเดนุนตังนาเป็นสิ่งเราเดนะนั่งตานั่งพอลพิมิตรนุนตังนาขาก็มีจีนะปัสยันนั่งต้นตรงนี้จีเป็นกี่พอกเลี้ยงแรงมั่วไงชุดตาเคียตัวมั่วตัวอีลุงสิมิมิดขาปัสยานินทุ่งดดนีตักเจนะนัดตาก็มีมตัวก็มีจิองดงดิ่งกิไงสุดละจิงหมอก็งมวยแล้วยัยตัวบ้าไงสุนเทดิ่งเต้าปังมีมากิมทุบังเป็นตาเห็นกะลุงดำเอง
ใครเลยลุงดำมาหิยังตัวตามขัดสุงินะมิชชั่นดิพาร์ตเมนต์พอลปีนะอิเซนาตุกิจุยนะมีงานเสนาตัวเตละกับเป็นกูเกยตัวพูดาเลียนยาปามวนเลียนปาสันขุบตวงปาปัจินฮีนะปัจจินเบลามาเขาละกาอูเป็นกุมจงทำเป็นที่จงอิงนะอาเฮียงมาเป็นดิกมะไม่นะน่าเซมินะอาเลมเกลเลยจงเขาคิดให้เสียมเจ้าเลยนะตัวบังอาอมโตหินะตัวเตสุปันเขาดังเต็งลีเบลเขาจุ่มตะกาปิลนาเสียมนาในเฮดเราละปินเขาเวลงมมะไม่นะเขาตาเลนตัวเตกอมฮิเลลอินะตัวปานังกัลส่วนปีนาบังมาฮิเกมาตะเลงเดนไอจิตะกามอยนูปาเป็นลามลำผู้ดาเล่นเป็นทุเกนลำมวนตรงป้าซงมาฮิตเฮจาไม่มาตัวใจบังมากัลส่วนเจ้าหิไหมตัวนี้นะเกยจงตัวปังเปียกตาเลนควงตุ้มของมาเบลอิรามโซไลเตงตุ้มเจ้าดิงตัวดินมุนาตัวป้าในพอลพิมิเซียนดิพาร์ตเมนต์ตัวคุมนิสุงะองค์เก่าส่วนปีนะมายาฮิเลเป็นตุนขัดเละจีของเบกมาอากินไอลายฮินะก็วันนี้นะไว้ทุกปีเตะตุนียตบนี่ตาเปียเขียนนะตุกิสายฮิเลเป็นนะตักปีนะลุงดำยังหุ่นเบซ่าอิเซบิโบนาเตนัสมาโลเคลอินะมีเสียนนายเสพมันนี่นะตัวปานะอาตาเตทุพังเปียอินะตุนเดนะเสียมันยังโตง่ายจงอินะตุกิจยังอินะขังนูเตตุง่ายจงอินะเสพนาโบนาเป็นนักตักปีนะมีเตเทดีนะมีเตตกอาคิกัลบางทีนะมีเตด่านไม่นะตัวปานังกัลส่วนปีนตัวบ้านินตัวนะอิเสียขุบังอิดอกทาขุบเสียขุบังเป็นฮียัยกำสุงเตงะอังกิสับคอยบานะตุนปัสยันเลมาสักเลเป็นกำตัวนั่นเองอังสัมดิงฮีตัวมันมีเสียนน่าเสเป็นโคลวินัสตักนะอีพอลพินหันจำเซมดิงพอลพิอามีเสียนน่าเสนักตักพินิเสเลอีพอลพิขังตัวฮีตัวมันฮีเป็นท้ากิเปตัวลายยังให้เลยตัวนะยาจะนูพิเตจะชุมต่อสามีขุดเบียดนาตมวกยานี่
ใครเลยตุนีลาตกิไซเป็นว่าใจนุปิเตลามนายจงอินะใจนุปาปิเตตุนียกิจยาลหินะไอจงใจนุปาปิเตเป็นปะคูปินะอามาลาได้มาขัดเงจยังอินะลาตัวกิสิมโตฮิปโปเตนะอินะตุนะอายุนเตอบานคนขัดอมไลมันอินะวิดีโอตอมจิขัดเย็นดีงาตัวคิดยังอินะกำจำนาลำโตกัลสวนดิ้งมันอินะปามวนเลียนฮิดีงาตุนะวิดีโอขัดตอมขัดเอ็นนาในนี้ใครเลยลุงดำมาหังไอตัวนะเมเดียเทนะหูมามาอุนลาเสียนเป็นอิมันอิงอาซาเป็นอิมันจังเตลสมดิ่งเฮียงตัวอิมันนี่นะตัวนะปามวนเลียนไอพัศนนัสเซบนางมาไกดิ่งนะ
อามาจีชุมินตัวสัมมิปานีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวพามินทนังอาตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาองเจียดีอย่างข้าศึกใจสุขุมปีกามาพูดดีเตอย่างฮาเลลูยาเลยตูน่าเซมดีโลตูนินบานตูปัสยานีน่าเซมโซตักเตะควนแค่ดิ้งเตะอย่างตัวปามินเตนังอาตาเอฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาน่าฟังแต่ตัวปานทุพังเป็นตาเฮยอแต่ไอ้สักไล่ได้กวยนักกำอากอลุนกาอินอากอลินกาอุนตัวปานุงดิมดีชีเวนฮาเลลูยาเดน่าตอบนะบางทีเปล่าหลับทรงนอนลอยเชียร์ไหมวิดีโอยันนะตัวปานะเซมดินนะฮิเทน่าซาซาทุกคนแค่เดียงตัวปามินทานังอาตาเอหุ่นตั้มปีของไปไหมนะเสียไม่เกลเล่เสียกามีของไปตัวเห็นละอามาตัวเกลสัมพดหนัวมิงไงบางหางาสำคัญยำชีเลอีปันเทน่าแค่เปิดตัวปานาเซมเดียวฮาเลลูยาตูน่ามาเอาแต่กุมสอมสักกี่บาลใต้น่าเป็นเซนาลตาฮิตัวปาเลงก็หัวน่าอาเซบจอกุมตั้มปีพักนินะอากุมสอมลียาซิมิหินะตูน่ามาเอาแต่เป็นเซลไลน่ะอมตาฮิตูนินนังเล็กเกินบังเซมแต่อิเซบนาเจียนอีนาเจียนปังเดียงอามาเอาแต่ตูน่าอาเซบเทเป็นทุกเงินนาโตมาไก่ดีงาตุนินนังลุงซิมสุงะโตปันบังจิบังนาเซมียมโตปันอาเซบนามุดีฮาเลลูยาอิสยาโตแกลินะอามาทั้งอาบังบังอินะทุพางเป็ดดีนาเซบนากามุงลักปีดีทุงเงินปีบอลเลยทุงเงินดีทุกปีเนาะโตปัน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยากระตุปาจิตูกะปัสยามนามินุงพัดอุเงนามิเตอินตุปานังมานาเตมนัวมินไก่เทบังเจกุนปันดาดิงจีนอันเจียมินอังโนเตลุงจิมจุงะโอ้ปะเตลุงจิมจุงะตัวบังตัวนาตรงนี้ไอหิมันินาลุงดำมะไม่นามินุงพัดอุงนังมาทูอาเทนดินอาเตโลเตเตโลสักดิงอาเตโลเตสักดิงอาเทโลเตเทสักดิงนักบุกเย็นนางาดิสเตลนามีเข็มเปวิตุงะที่อุนาทูกิเดริตุงะกิเดรสกานามินทันนาอามูนาดินตูเนนังมันนาตาเตจังอินทุกทางเปียกตาอินเยซูมินตอดพาองเดียวีนาทุมนาไพดงอินนาทามนาเตดงอินนาเนชาเตดงอินตงปาดิงินจังอินเซียมนาเปียนาเตเก่งฮิโรวินเยซูมินอาบังเดียนตงปามินเก่งอินาตูนินะเอเดตัวบังละโอยอินตัวปานทุพาหุตาเฮตัวปาดิชูนามินสวงอินะตัวนี้นาตาเตโอ้ฮาเลลูยาอาเมนพุลเลเตจังอินลุงชิมปุบีเตจังอินโอ้อันนี้บังนังมานาเทมดิงอากวนเขียมีเตนังไม่ทุพาหุเตียตะกาอามูกกังเตนงดักดิดำโดเตดำนาเปดิคะแนนเตทานนาเปดิยิชูปัสยาเทนาโลเคเป็นนาเทนาดิยิชูมินตโลไม่นาอ่างนายโลเคเป็นไม่นาอาลังเทนาดิตูนี้นะนังมัน
ข้าเสียงจงจบปีนงกอลจบปีนเอาเลยซีซันมันพาตกเลยนายความไม่ใช่ชูนี่ละตาเตนังมาหอยนาโตนังมานะสุนาโตปัจจุบันอยู่ตัวลินโตปาตาเตทำเป็นไก่เทียนโตปาเลยโตปาเสียนนันโตปังน้องกายสไตล์เลยตุเขียนเป็นโตปาเข้มขวางสุนทีตายไอ้ยังโตปาจะมานังมองเตลไลลงเทไลลงเตไอ้สวกเตไลลงเตโตปาเสียโนฮัลวีเมลกากมาจงเลยตุนโตปาเข้มขวางสิงตายมันอินอีเตเข้มเป็นละกานังมานาเซมดินไก่เทจนโตปามุขันมาดกัดเปขัดเพลงดีโดลาสักจันดีนังมันบินเดียโตปาตุนกิดงเดมันฮิเข้มเป็นโตปาไก่เทจาวินโตปาฮัลวีอะไรในทักแบงโมนี่ทักแบงโมโตปานังมาหมายที่อาโตปาจงลุยดินนาตาเตตุงข้าเสียงทวังและนาทักนงตุนสกานาตาเตตุงโตปาเปียกเขียนโตปานังมาที่ไหนนั่นนุนตางนานงเปียงมาบังโกเตนุนตางนาเบกตำนันโตปาในซาลัมซาเตเปดินนาตาเตนงกัลนาทูตัวนี้อินกัมเมลนาเซมดิกาคัลสันนาวัวอามาตาเตมาปังดีเกมเปเตตุงาข้าเสียงจงลุลสกาทุบานุเปียสักยินนายความมิเจชุนมินเสียงทุอินอัฐกินักตะคงแก่ปุฮีอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาเดนาจะเมนปาจงลายเสียงทงซิมขินีนะตัวมาฮีตัวนี้นี่ทุบุลผู้เป็นสุนข้อฝากอาตาลายเต็งเกยหงซอลปานาเซมดิงฮีกัวมาอินนาอาเซบเทโลจานุนหงตุงดิงฮีตัวนี้นะทูตัมปีกิเกนขินีนะลาจงกิสักขินีนะนาเข้มเปลเซบดิงเข้มเปลตัมปีตักกิโจขินตายนะตัวนี้นะเปียอินหงดิมดิงจีฮาเลลูยาอากิงเข้มเป็นเปียอุนจีเปียกินโซอากิงเสียโน่นนะจ้าวยังกวยเปคียจีหุนิตายฮาเลลูยามีแต่ตุยปุ่มนาปาตาค่ะไอแต่ตุยปุ่มนาใจสูมินเบกมีแต่ตุยปุ่มนาปาตาค่ะไอแต่ตุยปุ่มนาใจสูมินเบกขุดเบงไปพวกนูกิกโลเราโลเป็นเตโกสเตลตาเตอาเมนเราโลเป็นเตโกสเตลตาเตเฮ้ยเป็นเตโกสเตลตาเตไม่นอดฮาเลลูยาไม่นอดน่าเสียสโลมอตัวละฮาเลลูยาไม่นอดเอาเราตาดีให้นายอาดีนุนนะฮาเลลูยามีแต่ลุงดำนาทุกเกนบางอย่างเอเตนลุงดำนาทุกเกนบางอย่างตัวนี้นะอะไรจงจีนะมีแต่ตุยพุ่มนาปาตาค่ะเอเตนตุยพุ่มนาเป็นเลปีบานเปียบอลเซซูมินีฮาเลลูยาตัวเอามีแต่เป็นแนวตัดบวงเลยฮาเลลูยาขัดสลายเวทวางอาโซมัดนุ่มไม่เลเดียลปักสัมเมโลปัสสเลสัมตมลูกคูโลฮาเลลูยาอันใดเดียอันไหนเดียยังไงกวยเป็นเทคอสเตลตาเรไม่นอเดียฮาเลลูยาต้องปามินเทนังอาตาเฮนมิริเกลจีของนั่นลำดังบอลจีของเป็นมุนดังลำนับเบียดีโลฮีต้องปามินเซมนันลำดังจีเป็นฮิลายมุนสันตกาจีนากระตุงดำฟังเป็นโซฮิมามิสิเตทอสังนาโซฮิมาโดยเตหอเขียนนาโซฮิมาตัวเตเป็นโตปานองบายคาคีไอ้โซนตัวนี้นะเสพเขียนนาหนังเล็กไอ้ตัวโตปานนั่นลำดังหลักดีฮาเลลูยาตัวนี้นับเพียงนาซาตัวเป็นนั่นลำดังฮิดีไงเว้ฮาเลลูยานับตัวบังนั่นลำดังโตปานนุ่มนาบังซาลำดังหนงมุสักตัวนี้หนงไปนาตัวซาตงไปจิมานี่เตไอ้โซนตัวนุ่มนานักกมีไงสุดนานักเกลนาสังอินอลำดังโซนเสพนาเป็นตัวมิริเกลลำดังนั่นลำดังอาฮีฮาเลลูยานั่งอีเจียงตันนาซาเลยนั่งอีเซมนาซานักเข็นตันนานั่งอีขวบปนานั่งไอสุดนาเป็นอามานอาเข็นตันนายา
ai zon tua te tunga na semin alam da about praise Jesus ya tuan na lam da piang sa ding tunin midang om loi nang hallelujah kei ma hing na chiwa gwai tunia na lam da piang sa di pen nang le kei te hallelujah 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 khang no te hallelujah hallelujah khang no te hallelujah nu pi pa pi te hallelujah hallelujah to pa min thanang tu ding to pa na sem nang tu ding a mun dang koi pandam min la men ken kei tung panung pai ding to pa na sem na kei ma tung panung luang di chi na na pen la men na hallelujah nang i la men na chel chel na sep zo na pen na sep zo na ya ai zon na la men zo lo nang i la men ngam lo na sep kien na tu ni a ki pula di nang ma sung pna pu so di kamal pen lu hiang keo na lam dang miracle apiang piang sakhi che hallelujah kei ma bol sang na lam dang zo apiang sak na bol thai di u chi pen mi dang tu hi lo a nang le kei sunga om dim diam ya tua pasien na sep na pen apula di le alam dang apan khedi asep khedi nang te hi kei te hallelujah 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 to pa na sep na lam dang pen mun gam la pi zong lo yang tu ni na min mun gam la pi ba hak sak kayo ei sunga hak sak diang hallelujah itau pa biak buk sunga hak diang hallelujah tu ni na lam dang asem ding na mission na li tampia kha ke ding na ma kang teu pai no lo na tu ni ei te ama mun le gama ba omia tunin himun panina nang pasien na sem theding ken pasien na sem theding andu gil kel te avak theding nang le kai to pan tu pa pe hallelujah nakim na pam te endiun hallelujah gobel mission hallelujah nang himun chebe knolo le tu ke te tunina alim ung kilak lak tai hiran te ki mo khai loi hallelujah ai diang nei sak khang no te to pan tu pa pe sak tai hallelujah ikimi pa me lang hi te na alam dang ung lak tai tunin ko gama isep na chang ta lung kim no lo di chi nai hallelujah america chang be kilo pasien tu athei nai lo te ka kho va ka phok ding ina to pan tunin nang jong jang thei hallelujah nan nei sa te to pan ung zat sak di hallelujah hallelujah tu kal sung bang na ram dang tam pi piang yam chi le i thei ta khi tu mi te ni lungul mama khazi gam ang in ngat gam kum piu pen che to jong nga ki hallelujah na sama bai ve ilamen na bang mi tapi na lungul na bang sum zuak sum lei na hoi ding pasien thua pasien mi te lung ke lo ding guang leng lo di cha yu na hi sia bai ve toi la bang lung hi mo ding mai kuma business na sem na lian pp company te ai rồi na ot set te na sem na hoi ma di no bang lu hi mo no na na za to pa na sem na kilang ni hallelujah hallelujah hi ve ilamen na lian ni lo mo mai ku mi ma su na hallelujah toi le na lamen na pe di sep ke na to lak di ha hallelujah nungina sia lang zaka phung pai na thu gen bang yam chi le nidang ina in teng ding in na sem dia kisamina tua in na sem di te pen mit sum ki pia hi chi ko gama ato bin gen jol aya tun tua in hoi pi anga ding in mi te sum ka pe zo tua zong ka mu zo kai hu chi tuni na sangam te na sum na pai na asep thei no lo hunong tu ni ai zong in tuan na nei sa te pen nang zat bang na ut bang bahuna na zat thei hun tu huni sum la pai te pen nang khu sunga tu lai taka aoma hi ai zong tuan na sum na pai te nang i control thei no lo ngom dinga na lo pian na zat hunong tu ni tu ni na un na pe pen na zat na pasien na sep na mission chel nai tai hallelujah na u thu to ki sai don lo na i sep na blo to ki sai don lo da ya ung pai chin na nang mi te sum na pia hun tung kha ding ai zon tu ni na tua hun tung nai lo nang in na nei za na nei nai lo te ai zon na ze thei kon to pan tu ni nang la kai song pia na tu ni tuan na nei sa te pen nang thu to azek di na to pa min thana azek din tu pa pien zat ve pasien min thana pasien na sep na azang din to pan tu pa pe ta hen hallelujah
lấy tung à ông cái cầu ta hi na xếp thấy nó là ông tung lo đi ông tung cái này ông tung lại đi tu ni na nang in bang ngay sun nang i thấy chẳng nang i na xếp na cha bang chẳng kinh à na yam pasian na xếp na alam dang tampi kinh alai hallelujah tu ni ông cái lại ni sum lệ bài tất kinh rồng na a xếp thấy nó là ông tung đi hi à ai rồi tu ni na xếp cop đi bao nhiêu chứ sum tu dong xếp diang ta tăng tu dong xếp diang hallelujah bé cắt pan ni na tu khát tu ni dong na akikal thế na xếp diang tu ni khang nấu tem gen nuôi mình na xếp thấy na hi lệ tu ni nắng rong tàu pan na bắt tham xếp na neng na hòn tàu pan tu bảo pe tai hallelujah tôi chơi na công gen nộp khát nuôi lấy pa tôi công thum nộp khát bằng yam chỉ lệ hi bang piak kiat na un chơi na khang nấu i khang nấu te ta te pen hey con nuôi lấy pa in pe đi kai wo chỉ lâu đi ang na xếp na hong đi ang hallelujah hallelujah ama ma kisin sak đi ang so ma khát piak hi ta lệ cái tôi gom đi chỉ lâu đi ang na xếp na chỉ pen pasien na đi kisin sak ama le ma kilan sak đi hallelujah ama le ma kipiak sak đi hallelujah tôi pen ki ma kai na khát hi tôi chơi khang nấu te tu ni na Sunday school senior zong amia tu tên na xem thầy nãy lâu nu pi ta pi te po khăn na xem thầy lo amia huan ngui nay lâu zong tam pio mà thầy à ai rồi na sum lớp bài bắc kinh tu na ông xếp thầy na xếp na hi lâu tu ni na khang nấu te ông nghe ngay na sáng ca na nang zong pasien na mission xem thầy te hallelujah hallelujah na xếp na tu này kimi pa una bang chi pasien thum tam piom hang tua panin apiel kia bang ma om lo hi pasien zong om hi ma ven to chi tam pi ta khom ya tua te la ka kho wa dia khang no te hallelujah hallelujah na lom na gol te la ka mission genin lung dam na thu genin hallelujah si ki bu ya tho ki pa thu genin atel takin na gen the ke le zong zai sui no hi thi chi pen nang company na pasien in ak chi jing to pa nong dei hallelujah hallelujah na xếp na cái biểu khang nấu té na ăn nè nãy ta rồi na xếp thể pen bằng yam chỉ lệ thu nghe nín nóm na thu nghe là chỉ tua rong na kim na pam tên hùng mu lệ ôi pa pen Christian hi hùng chỉ đi tua pen na xếp na step mà sa pen hi hallelujah tôi chen sum la pai bek rong tu đi na ai lo hi pasien na xếp na chỉ pen again thể bằng again đi hallelujah hallelujah nu pi te huan ngui này con chỉ cây un na cầm nun tạc na huống cốc tọ mission na cái xem thì na veng te kiang á na vai ba gup pi te kiang á lung đam na thu gen thei te hallelujah Giêsu na sep na Giêsu amin athu pi te gen thei hallelujah tunin sum le pai bok ki dong lo ding yang kain bang gen thei tunin na sep thei khem pe kai khom diang hallelujah hallelujah tunin sum le pai to pai thei lo ten thung en na le tha tang to ki pai thei pasien na sep na chi pen a hi khem pe king a hi hallelujah toy mani na khang no te na sep na khem pe tunin mission ni chi pen sum le pai ba ki lo na tunin nang bang sem thei na lom na gol te kya pasien thu na gen thei yam nang kam kwa ma kom kuloi na nang gen thei khon nei hi te tu ni na nam dang te la ka om yang adia kina san school agol te bang ile khang no te tale na na sep na pasien thu athai khin ayang nung nip kalina kana sep na lutun te nio mina khat pa to kio khat pa nong gen ni na ka don ki na di abei pa pai tua it khang no te kong dei dan tung phei vat nom ta kai bei pa pai mo ayang khat pa pen tui phum pana ama tua lama apiang hinap to pan bang chem chele pasien num main ken jong lai siang tho siming chi ayang tua amai up zo lo khat anung to na pana tua la pai ki kin hun sima nai khathala thunget pong man ma mai có bol các cái pei wang pen apiang no lo tôi chắc khang no te tu ni na lung sim tu ni kia đi hallelujah tu
นินนลุงซิมเขียนเขียนละโตปาดีนะขังโนเต้นมางเป้านะเสียมนาแต่สิลอยนะนั่นน่ะเสพนาไอ้จนน่ะสังกานาไอ้จนน่ะเยซูถูกเขาวักต่างสักเดียวฮาเลลูยาฮาเลลูยาไอ้ทุกขี้เมียขังโนเต้ฮาเลลูยาอีโลมีกวลเต้น่ะเสพดีตั้มมาไม่อีโลโมฮาเลลูยาขังโนเต้ซันเดสคูลซีเนียร์ปอลได้มาไม่ไงเยซูจงได้สลาฮีลุงดำนาถูกปัสเซียนอนุตาปัสเซียนโอมิจิตัวเป๊กๆนักเกนเลยส่งตัวเป็นลุงดำนาถูกกอสเปลที่ดีฮาเลลูยาอาทิตย์เสียไอ้เกนนามุนอมเปมayang ahun piai gen namu nom vem khang no te mon tong te chang chang gen thei dingi meli zo te pol chang chang ina nana sep na chi son na sang ka na gen di hiang nu pi te na lom na gol kyang a hi lung dam na thu gen in hallelujah tu ni a ki pan na lung sim khen hian la na lung sim na ngai sun na athak mai se thak to pa nong gon ta hen hallelujah khang no te tu lung sim gon ta hen hallelujah nungina padalian at ungen mangkin ina hibang ma khang no te ong kit tat khiat cha ong kit pek changa pasien hoi na tampi ki mui mi te khit tui luang i ven pa pi to pi cha khit tui luang dia bai sa mo lung tang asu khat om ke la khit tui mo kia thi loi to pan mi tampi khang no te ong jang ta hen hallelujah tua din khang no te tu nin ki phal voตัวมาจงทุบปีไอ้ข้างโน้นแต่นั่นน่ะเสพในเทน่ะน่ะสังกะน่ะจิงมาไม่ตัวนี้น่ะอิเสพเทน่ะเลี้ยนเป็นตัวนี้น่ะตัวป้าน่ะเสพน่ะหนังเละเกยตุงปนุงหลวงดีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮาเลลูยาฮาเลลูยาคิปันดีเฮียตัวนี้ตั้มปีน่ะชีจงหอยมาตอมโน้นน่ะชีจงหอยมานั่งยิงงับสะโตปันนักกำอดีมินุงดิมกีดีฮาเลลูยาน่ะสุมตะหุยน่ะมันล้างเทน่ะดีชีฮาเลลูยาตัวนี้นี่ตาเตโซลดียังอิสุมเตโซลดียังโตปันนี่จัดนาอิเซมนาแค่ไปองดิมกีดีโตปาเลดีไซโนมีฮาเลลูยาตัวนี้ในเทนาบางโตปันน่ะมินท่านามูดียังฮาเลลูยาตั้มปีก็แค่เดี๋ยวมาไอจนตัวสางนะกระซักนบจอถูข้าตัวมีนั่งโตป่าดินบังจะปังนะเฮียมตัวกิจหนัวมีฮาเลลูยาโตป่าดินเกินบังจะไปเขียนนิวมก็เฮียมจีโตป่าหนุ่งจะหนัวมีฮาเลลูยาไอเต้นี่ไปเกล้ส่งสิงและสวงเตกิโกเดียโตป่าบังจีเลยมองคัดปั้นเลยมองคัดดงอ่ะมีหิงเตลกดิเลยตุงปุ๊บปีลกินจีไอมันนี่นะตัวนี่นะซุ่มเล่ปลายโตป่าหนุ่งได้หลายตั้งนั่นน่ะเสมนาในนาแค่เปียโตปันทุบพังไปดีน้านาซาโตปันตุนี่น่ะนาเสมเนี่ยฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระดาเลียนอากิลังเดวินโนมเกลมีหนุ่มมินหอยขัดเราเดียวหงดิ้งเอาฮิตุงมะตัวเชียงนะปัจจินเอามีอะปัจจินปัจจินหงไปเดียวนั่งไม่ขัดน้องต้อยเกลฮิเทยเราดิตัวนี้เสมคอมปังคอมชีขตายมเกลนาวตัวนั่งส่งประดาเลียนอุหุสกิลลาลายดัลขัดตัวมอโนตัวแกหลงกิโกปุลาเมเดียลำเตจงแฮปปี้นาตัวหูอุลลาเมเดียเตนะออนไลน์ส่งประดาหงลุดเสียดีเฮ้ยออนไลน์อาเตจงตัวปานทุพังไปตาเฮโนนั่งยันน่ะดิ่งพดเดียวย่าหงดิ่งอ๋อประดาเรียกแฮปปี้นาโตนาตัวนั่งส่งตัวปั้นนาฮิเทนาปั้นหูอุ่นละตัวนี้นะกลัวเลียนเป็นเชื่อมเรากลัวเชื่อมเราโตปากมาดินับปุลากนาซาหางสันตะกินปุลากดีแต่ฮาเลลูยาตัวนี้เก่งบังซาโตปาดิปังกันนวมกะยำชิริยาฮาเลลูยาเดนากะเกนมาบังนะนลำดังเป็นมีดังเตตุงกำลับปีปนุงไปเลยนั่งกำปันินเต้าปานะเสพนาลำดังหลวงแค่ดีฮาเลลูยาคุณเป็นนาตมวกดีฮาเลลูยานั่งกำปันินเต้าปานะเสพนาหลวงดีฮาเลลูยาเต้าปานะเสพนามุดีเฮียมากายชีสงมลูกทุนี่เป็นบางหางยำจิตไอเวกามีเชียนที่เวงมาโตเน
มีเซนดิปาร์ตเมนต์เตะแล้วมันน่ะตูวาวชิเลงอากูตัวนี้อีเวการิมองไอ้เจ้าอีเวกามีเซนเนี่ยตัวเจ้าอ่ะตัวป้าดินอากูจะเป็นเตะให้ยังฮาเลลูยาตัวเจ้านี่นะอะตอมแล้วมากี่เดมแล้วอะตัมแล้วมากี่เดมเดียงฮาเลลูยาดิ่งเต้าสัตเดียงเต้าป้าน่ะเสพนางตรงนี้ฮาเลลูยาตัวเจ้านี่นะตูน่ะมีขัดเป็นนุ่งกุมาด้านไหมนะกอลกำไซยันอากิตวดไซยันชิจังมีขัดตาอากิตวดเชียงอากิตวดนบเป็นนี่นะจักยัดชีฮีตัวเชียงนะเกินมีขัดมอมีนี่มอเชียดิ่งสัตดีฮาเลลูยาตัวน่ะมีขัดปันนะตุงเสียจินหอมแค่เปล่าดิ่งพอดีฮาเลลูยาอาบานชีบังหอมโลนั่งอีนัททั้งอะไรนัททั้งอานามุนปันนาดิมดิ่งฮาเลลูยาวิปีรำบันกิบันตาบ้างเลยกลัวมาสเปนเป็นเต้าปันนะเสพนาห้องกงห้องนี่กลัวเฮียมั้งฮาเลลูยาคุณเป็นนาต้อมาสเปนเป็นนี่แต่กิมวกนี่อ่ะกว่าอีดินเสียกันเลยอีกอลบ้างเหวตายฮาเลลูยาไม่กุมละมาดิ่งอินะอเลนอเซมเปียวอินะกอลกำสุงะขัดนงไวหามสักนาดิ่งุนจีตัวลุงกอลอิงเลยอาเมนอาเมนลุงดำไม่นั่นเจ็บแต่สักป่าวเลยใครเลยเกยซงอิโลกิลปันไอมันนะเกนเป็นดาร์ขายะเสียขัดเจลนิงินขายนวินยามีเซนดิปาร์ตเมนต์เซมเปวินอาจัดดิ่งนะมีขัดไออามันงเป็นดิ่งฮีตัวเฮอดาร์ขายะเบลไอโลเกลตกใส่ลูหังไอโลเกลนัสเซบนาไม่มันนางปุรากิงตัวไอมันนักตัวด้านขันปุรากิงไงลุงดำไม่คิดเตลไปทุ่มกิงอาตาปัจจุบันนั่นเลยเจ้าควรจงมีขรายมีขนาดใจคุณเป็นนาตะวันได้กวยลุงดำไม่น่าเจียมแต่เสียบ่ใช่ไหมเกลมันเป็นยังไงโอ้หิมอกะลอมนุ่งเปียกสักเกก็เบลเป็นเซนต์เป็นมังกะลอมนุ่งเปียกสักหลงเกี้ยแกนกวนนายตังที่ระขัดของนุ่งเจ็บแต่สักไหนบ่เลยลุงดำไม่เชียร์ทางนี้ที่ตรงนี้ไงเคยไม่มาเห็นใช่เคยไม่มาเห็นนะสันนี่ชินี่แล้วลุงดำไม่เชียร์คุกนงกุมาอลังคันยังน่าจะเลสองลุงดำไม่เชียร์จวนปูจะทุ่มได้สองกุกเลยคุณแบ่งเชียร์ได้คุณแบ่งเชียร์ได้ป้าจุงไอ้จงตัวสองกุกเลยไปพ้นนี่นะจะทุ่มบลายนี่ไงจะทุ่มและซ้อมกุเลงาป้าตุงป้าตุงอะไรที่เขียนหม้อป้าตุงอะไรเขียนหม้อเช็คสาชิโน่ไงจะขาดผู้กามเตะสกัดพูดในนั้นเป็นสังเสียเสียบ่กวย
pasal dong pihak pak pahub cin khub zakat Sabot. câu dùng cồn qua này tuôn khát lung name ken zakat pahub zakat cái à pen in quan at thúc cái mà cái gen sao em mo có in quan ai em mo แต่สร้างป่าจงป่าหมอจิแล้วแหละลุงทำไมกวย van le le bol to pa je su tu nga khai chi tu hun tu ni hi mo ke na jilam che i tu no phai nun ta na ei khu su ham loi chiang ina in ke le ka ji ka in kwan ka khang ya ding ina van le le bol to pa je su mai pha ka mu sem na liu na za sagi khai chiang tu ni nge cái dòng nông cụ mà đan mà mì khát mà gang thang te mi khan pa de ma na sagi zakat mo pa zeon kapu bang zai zakat mo pa muang zong zakat wang zakat ko kol ga ma mi khat chial nangลุงดำไหมเสียหลังแต่มีขาด câu dùng mai cũng mạ mission xem bậc bậc na khát mạ mò khát mạ xiên mà bông nghe ลุงดำไหมปลาทอตองแต่มีขาด ชอบมาจีนี่ câu in quan mi khát ai chi nè ปลาคายแต่มีขาดปลังแต่สอมงา pasang de sang zakat yak pak ปลาสางแต่ pachuang te zakat piak pak ตาทนโตแต่หมอ thon toang pa thon toang cái zakat hi na zakat dong chia mingi na kual pu pak yang an nanang sak boleh คิดเชียนมาไม่ลุงดำไหมอาเชียมเตะแล้วเป็นดีเตะตัวปันจุพังเปียกสักแค่โนอาเมนโกซาลี pa zangaชีวิตตัวzanga Daniel khai zakat piak pak kap tung zakat กราบตุงสักขัด pa thon te dong piak pak zakat chi เลี้ยงปลาใช่หรอที่หลำส่งปั้นไม้ขัดต่อไปโตเลยกูอยากสร้างบ่อยเอามามั้งมาไง pa jen thang piak pak som di กลัวไอ้ตัว pa jen thang som di piak pak เอ้ยประทังแต่ประทังจะเรียนทางแต่ jen go ซ่อม thang ซ่อมลี zakat อ๋อ go thang zakat ya ประทังแต่สะขาด pa lam piang te jong zakat ปาลำเพียงแต่สะขาด
ya nupi lam teng ila hilam teng na nok tau tau bau Pamuan. ya kinga ne mo goi chi pai ja ja di Pagyan tezong zani zakat Pamuan te zakat piak pa. pa sum lian te zala som nga pa zam sum lian te zal som nga kung kon mi khat ai ni in pan kong pen bil zanga peria kan kon wa ka thukim hina hitin kak tun chiang atam zo dan piak ni kalung smang suakina zanga pe pa amen amen amenมีขรายจากเกียที่งางเป็นอีกหม้อปะทังเตะ ประทังเจ มีข้าตายยินอายังสังอาไป งางเปียอินกับทุมเจียนลายสวกเลย ก็อินกว่านี่นะสอมสักอย่างอ่ะเราตรงนั้นหนังว่าสุสักไหมเนี่ยแฮปปี้นะโตpa muang ngai sen muang te zani le som nga ป้ามวงเตะจันนี่จะสอมาป้าไงเชียนมวงเตะ ngai sen ma ป้าตวนเปล่าเจสมสักอีละงา ป้าตวนเปล่าเจียมเตะขึ้นมอ piak pa vung lam piang te zakat piak pa ศูนย์โลสักขัดไอ้กว่านุน pa sen sem te zakat ป้าโดเรียนสักขัด pa dal pau te zatum le som nga ป้าเดวิดเจสักขัด tang mung pi som nga aman lang loya pa vung suan te som thum piak pa ก็อินกวนจะทุม pa tuang cha tuang zatum pa chin khen tuang he to ป้าชินแขนตวงเตะ pa chin lang piang te zakat ป้าชินหลังเปียงเตะ piak pa เปียกปะ ป้าเรียนทางเจสอมกุก pa khen khat su te in kwan zani pa thon mong te zakat piak pa ไงเมยสอมยังงาเปียกปะ zakat ya. Mình lại câu in quan nhiều dân đi cái số này có vấn đề. ป้าชินฮิเลยฮิเต็งเจียนไรฮิละมะข้างโนเตะ ป
ayah tang kantung ina zakat penom cie ต่างขันตุงสกาดโอเคเลียงไงซันส้มกุกเซียนซังส้ม เลียไงซานส้มกุกต่างเสียนซาง ส้มขัด ส้มคาด อันนี้กี่กรมส้มสกีเลียกิมเล็กส้มส้มงามอเลียกิมเล็กเลียซาซันzakat เลียซาซานสกาด นูนยังชานสอมงา นูนยังซานส้มงาอมลายกวยนูดอนส้มนิลงาเปียกปะ นูดอนส้มดีเลงาเปียกปะมานูตัวอมลายกวยเกนเกสังบอยน์zakat ต่างสางบอยสกาดยมลายกวยเรียนลำโพง ต่างเรียนปีนส้มสกีเลงา ต่างเรียนปีส้มสกิเลงา ปะจินเตนกวนสอมสกิเปียกปะ ปัจฉินเตนกวนส้มสกิเปียกปะโซใบมาไงฮาเลลูยาฮาเลลูยาขนมลายขนมมะกายพี่ปาzakat เย่ สขันหมอลุงดาเมตู้นิวกิคอมโลอมเลซงออนไลน์ปันไอซงไวบาปันไอซงอินะกิขากแล้วกิฮงเดนี่จิตัวกิซาสักยังไงกวยอินะฮิตงเป็นเดนเชียงอินะเซียนละเต้นเมเดียลำปันไอซงอินะกอมตัวเฮลาเดนเชียงอินะยาโปรเจกต์ท้าสวกสักดิ่งฮิจิตัวฮิตงเกณฑ์หูไงเละมิเชลลำปันอินอิเซปนาเตโตปันทุพังเปียงสักตาเฮนโตปามินทันนายตาเฮนโตปากำไซนายตาเฮนฮาเลลูยาอิเซปนาเคนเปียงโตปานุดิมกิดีฮีฮาเลลูยาโตปานนะเซปนาลับอาซังตะกินไปสิตาเฮนฮาเลลูยานวมมาไม่โนเตงโตนะเซปครบเลยอีอดครบเสียโตปาหอยนายโตปามินทันนายตาเฮนเอาเลยลุงดาเมย์ชาเมนยาใครเลยหนวมมาหังไงหุ่นปีสุงินะหันจามุนลาจิงลำจานของสองอมเลยจงตัวเทเบิลหุ่นจุยนักกิจสักนี่นะทูมาไอ้งาเต็งเป็นโตมาตั้มเป
เป็นเทสอมยันนี่งานจำบุเล่ดูนะไอเตละกะหัดทุนนางในดิ่งป้าจะอุนขุบตวงมามวนนาเลียนปิโตเสหินะมาอิสัมดิงามาถูกของได้ไทยกิเกนลวดได้จงเบลเกบังมีป่าตัวดานจงเสียมเล่าวินะไอจงนามาเป็นอีปอลพิยามีเสียนไอจงปอลพิสุมนิปีสุมเก็บไอจงอาเซบนาเปวัดจิตักตะกาอาเซมอัตปาตัวปานักตุนิจานงเปียเขียนนาเป็นไอเตปัดเฮ็ดลูกอัตปาไอมันนะตุนินหัมพาสังเกติงตุนิไอเตลักจงหัดทุนนาทางเป็นอีกนามาใจชุมิโตอาสามีป่านี่คุณเป็นนาตมวกเสียนี่ฮาเลลูยานัวมิสายาปัสยันตาโซลตักเตอุปนาอาสิตักมาปัสยันมิสยังโทเตโตกิคอลคอมเทียอามาทูนุงตังเย็นเทดากนุนตังนาเตดำนางเปียอิบยักเรซูปัสยันิมินทันนาตังตาเฮนลมเตนะนังตัวตุงหุ่นเบสาจงจิงเงเกจินตัวตุงหุ่นองซังนังจิตักเจงินะองจีโจกาลลีบังพายินตัวหุ่นสุงลายเสียงโทซิมเซลลายเสียงโทกซิมเสียงกะเกนนบอมเซลไอจงอินขัดเวมกายปีปะโหเมสไอขากินหุ่นปีตักกิงอับกี่เป็นงอจินตัวบางเต็งโตมโตอินานุงในปีน่ะบุริตีน่ะหุ่นปีดิ่งองกิจิจังอินาลมเตนองกิบสักสวกหินเตโมจีนักกลุงซิมสุงอมินจีเดสาลัมปนินกีโซนาอมเฮ็ดลวินะไอฮิซงอินาตูกาลซุงโตปานทุลวงเปียนะองเปียกตักเสียงอินาโตปากลุงดำมาไม่นะไอ้ทรงตักกตักสาลัมปานินักขวกกินนะทุเทนาเตลทุเททูเจ็บเตะเทนาหัดโลอหิมานินะโตปังเปียกถูบังอินะอมิเสียงโตเตมาเงินเทดิงกะเฮียมจิเป็นตูตันดงกะลุงหิมอปีเป็นหินะโตปาองเปียกถูบังอินะอากำมัลเตไล่เสียงโตมุนอหิทรงอินะเงินเทสิเซตอินะฮิเลงก็อุดเป็นฮีนาไล่เสียงโทมุนเตยทรงนะเคลนากันในเงินเสียมโลนากันในเละตัวองเตลเสียมมาซาอุนจิปุลากมาซาอิงทุลูดิงอินะกงเตลมากูเลียนสมเลกุกอเนลสมเลกุกลุงดำนาทูมินตุยอากิภูมิเปวอินหดเขียดนางาดิงาเอาโลมีเปวอินโมสักนาทวกดิงอุฮีจิฮีนาทุโลดิงอินะลุงดำนาทูจิฮีดิงฮีลุงดำนาทูจิตักเจงินาเจสุส่วนนาหังาลุงดำนาทูเลยตุงมีแค่เปลตัดเขียนนาหังาซีนาหังาลุงดำนาทูอัทโธกิกนาหังาลุงดำนาทูซีกิวีโธกิกนาหังาลุงดำนาทูตัมปีตักกิงเอนินซัลมอนตัมปีตักอิซาไอซงอินตูตุงอาโตปาองเปียกอหิเลอิสุงาลุงดำนาจิลำปังตัวลำปังเงินดิงาโตปาองเปียกหินะอิสุงะลุงดำนาทูข้าเสียงโทงะข้าเสียงโทอ่างมีเตกำตัวมินเปล่าจีนะตัวข้าเสียงโทงะกำตัวเปล่ามาเดียวอินบังตัวไม้อินบังอมเฮียมจีเลโมนากิสิกข้าเสียงโทงะนายเล่าโมนากิสิกินะโมนากิสิกมีเตนะมีดังเตโมนามุโลอินอามาโมนามุอินข้าเสียงโทอิงามาเอมาโมนากิมุอินะโอโตปาจิงเกตักเงยจีน่าไอโมนาเคนเปลกิสิกจีตักินกิสิกินตัวเจียงอินะอิสุงะลุงดำมานางมมาซาฮีตัวลุงดำมานาอมขิดเจียงอินะ
กำตัวมาเปล่านาฮีตัวบุลพูดอย่างนี้นะข้าเสียงโชอ่างมีเตสุงลุงดำนาอมมาซาฮีลุงดำนาอิจิเป็นปัสเซียนิอาทุมมีแค้นเปลตัวองเปียกเลสซงอิสุงอมลุงดำนาฮียลุงดำนาถูเปียโซฮานาเลียนขัดอเนวขัดนาสุงอากิปัจจิรินทูมาตัวทูอินปัสเซียนอหิฮิจีอิสุงลุงดำนาเลอามาถูอมคอมอหิมานินตัวถูเป็นลุงดำนาและถูอนุงตะสวกดิงอิสุงะลุงดำนาอมเดินดิงจิลำปังตูปาเกนดิงองนับเปียกอหีมาเตเลียนขัดอเนวมาเตเลียนขัดอเนวส้มนี่ละเกียดส้มนี่ละส้มนี่ละเกียดส้มอเลียนส้มนี่ละเกียดอเนวส้มนี่ละกวนปามินตะปามินข้าเสียงโทมินโตตุยนักกิภูมุนสิหินโตปาเจสุกัมมาลาฮีโตปาเจสุมินทานาตังตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยามีตามปิตากินปามินจิเจียงอินะปาโกยลายอมดิงปาจีอหิมานินปาจีเป็นปัสเซียนฮิดิงฮิจิฮีไอ้ทรงอินะต่างลายินปัสเซียนอนุงตาปัสเซียนขัดเบกอมฮิจินักอิสราเอลมีเตตุงะปัสเซียนอินไว้ข้าคีอนุงตาปัสเซียนขัดซิมโลปัสเซียนดังนับเบกเกดิอุฮิจิฮีตัวไอ้มาดินปัสเซียนขัดเบกอมฮิจินอิสราเอลมีเตตุฮีไอ้ทรงอินตัวปัสเซียนมินกิเทโลฮีเปลี่ยนจิลอเลียนสมทุมและนี่อันเอวสมนี่และสกิสมนี่เล็กกว่านาสุงะสมนี่เล็กกว่านาจักบมีโตกิบัวนาจีนักกิเกลฮีจักบินอากิบวนปีอามินดงอินะนังกวนนะฮิฮิยามจีนดงฮีปัสเซียนเละมีเตโตนักกิบัวนาน่าโซฮีจินอากิบวนปีปันปัสเซียนเละมีเตโตจิฮีปัสเซียนเละมีเตโตอาจิขิดเจียงอินะนามินบังอหิฮิยามจีดงเวเวฮีอามินตัวลายมุนักเงินโลฮีปัสเซียนจีเป็นมินฮิโลฮีจีเป็นฮิมุนักกิเตลมาฮีตะปาหุนบานาไปปานี่นะปาหุนะตัวฮีนะปาหุนะโนอาเกียงะปัสเซียดินเตนโบลินจิฮีฮิอิเงนบนาฮีกับปันนาตัวฮีนะอเลมเลอตบนาดงโตปันกะลุงสิมหงากงเงินเทอหิเลเปลี่ยนจิลอเลียนสกิอันเอวสมเลกุกโซฮานาเลียนกัวอันเอวลีนาโตองคุบตัวโตคุบเทดิ่งอินะกะอุทีอินะโนอาหุนินะเตนโบนะสัวต่างนาดิ่งอินะเตนโบลินจิฮีเตงาอิมาบานสมนี่นะตะปาหุนนะตะปามัวอุ้มเตนะหดเขียดนางาดิ่งฮีจีนะลูกาเลียนสมเลยกว่าแนวขัดนาปันสมนาสุงอิสิมเจียงนักกิมุเทฮีเซลิกเอาขวาเจสูเลยนุงซุยเตไปนะตัวขวาอตุนูเจียงนะเซเคอากิจิมีขัดออกมาเซเคนะเจสูมุนวมมาอินะอามาเป็นมิตุนตมเฮียเจสูกอยลายออกมาเฮียมจีนะอามุเทนาดิ่งินลำปีส่งฮีจิฮีโตปามินธนาตังตาเฮนป้าหุนินะเตนโบลินจียเตนโบนะเซฟเฮียตาป้าหุนะตาป้ามัวอุ้มเตนกุบนางาดิ่งฮีจีตาป้าหุนเป็นหำพัดหวยกษักนะป้าหุนเลขเสียงทูนโตกิบังโลวา
ข้าเสียงทูนเจ้าถูกิงเอนะตะป่าหุ่นนี่นะถูเง็ดกุลวมูอินอาวุมเตนกุบนางะเจียวฮีอินะตัวมาบังอินะตัวเซซุอามูเทนาดิงอินะไปอินเจแค่ทรงอนุงซุยโซลตากเตนทรงนองกายซาจิฮีอามาเป็นมิตุนตมอหิมันนะนุงซุยเตนทรงเลียฮีจีนะขัดเวอินุนตางนาสุงะเบียกอินสุงะเอไปอินกิโคมินอีไปเจียงอินะเจสุมุโลวาปอลบิเซียอุปามกายเตคองปุลปิตุงอาดิงเตอิมุขากดิงเป็นกะลุงหิมอฮีสอนนายเราหุ่นขัดสุงเกจงกันุนตางนาสุงะสอนนายเราขัดอินนะกิโคมินะกะกิโคเจียงอินะตัวนี้เป็นอันฮีอินนวยอันเนกอมนีหินกะโตตุนนาตุงะกะตุดเจียงอินะกะตุดปีเตเกียงกะทุงเอ็นมสักเป็นบางเฮียมจิเลตัวนี้ที่คมนาสุงะเบียกอินสุงะหอยกะสักโลทุงเอ็นมสักเป็นอิงอะตัวคิดเจียงอันเนกคิดเจียงอินะเจียอินจีเตโตตาเตโตเกซงวากินกะวากเจียงอินะตัวกะวากนาเข็นเปวะหอยกษักโลถูเบ็กเงี้ยนี่ตัวเชียงอินะกสุงาลุงดำนาองมนอนโลอินะโอ้กันุนต่างนาสวบังกิพอกเฮียมจีเลลุงดำนาอิสุงาลุงดำนาอมเกเลเฮนามูดานาโตกิสมเทหิโมจิเป็นพอกอินะโตปานกะลุงสิมองลองอินะโอ้ตุเนียกิปัดกักิขบเสียงอินนะหอยกษักเฮโลถูเคนเปลซงมีดังเงโลกังเงียอตวงกษีเกียงอซงเงนอนเกยนเงจิเป็นกะลุงซิมเข็นตัดทิ้งละมงละขัดเสียงทมินทันนาตั้งตาเฮนฮาเลลูยาสังกาบูเลนเอาเตเบียกินสัวเอกิขอมินะกอยมุนะอิตูซงอินะเจสุเอ็ดนางเลลุงดำนาโตอินเจียดิงางอินนะลุงดำนาทุบากิดิมดึงฮิจิโตบาเดสุมินโตปุลากินฮาเลลูยาตัวปีพุทธบามิกิมตัวองตุงตาเฮนเซเคเซสุอามูตักเสียงอินนะอลุงดำรวยนะอลุงดำรวยนะเจสุยนะเซเคอีดมานาอามูโนมานาอลุงซิมเทขินอหิมานินะเซเคโอนะอินะตูซานกงตุงดิฮีกุมนาฮดเขียนนาอมดิฮีจีนะเซเคนะเจสุไอมานินะไอนะลุงดำนาถูตุงฮีตัวมันนะเบียกอินสุงะปัสเซียนเอ็ดเจสุเอ็ดนางเลยเป็นอินสุงอีบางก็สุงะลุงดำนาทุปาองตุงดิฮีจีเป็นเจสุมินตงปุลากีโตปานตัวทุปาอพอลพิมีตุนิงกิฮอมมิเคนเปลตัวตุงสักตาเฮนอินะเยรูซาเล็มเจสุงางนาตัวหุนะขัดเสียงโทตุนมาเจสุโทกิกนะไปปะนี่นะเจสุโทกิกเจียงนะนุงซุยเตเกียงกิลังเซลฮีนุงซุยเตเกียกิลัดเจียงนะเจสุนะนุงซุยเตเกียบังไวคาเขียมจิเลเจรูซาเล็มนงากุนจีนาไวคาคีลูกาเลียนสมนิเล็กลีสมลีเล็กกัวนาสุอิสิมจังอินะเจรูซาเล็มงาดิกินทูไวคากาโซลตากเลียนขัดอเนวสมเลทุมสมลีนาสุอิสิมจังอินะโซลตากเตเลเจสุนูเมรีเลอสังงัมเตนะทูเงินคมเซลอุฮีสิฮีตัวไอ้มานี่นะสังกามูเลนเอาเตโอข้าเสียงทูหุนนะทุเงินนากิสามฮีข้าเสียงทูอิงานาดิ่งนะ
บังตันเวถูอิงเอ็นเฮียมมีเตเทโลกาลินะสิงสังอินะโถขินเขียนินะเบียกินะไปอินถูอิงเอ็นเฮียมฮีกิขบนายเลยอูดอินกิหงเทโลฮีไอฮีเลยเบียกินมุนทักเบกะทุงเอ็นินมีเตเทโลกาลินะข้าเสียงถูอิงะนาดิงินะถูอิงเอ็นขินเฮียมนุงซุยเตนะเจสุนะเจรูซาเล็มนงากุนจีอหิมานินะข้าเสียงถูอ่างานาดิงุนะเจรูซาเล็มถูเงินคอมอุฮีอินะทุงเงินนาทุปิมะมาฮีตัวอิมานินะอ่างามาบังุนะข้าเสียงถูองตุงตักเปียข้าเสียงโซลตักอเลียนนี่นาซุงอิซิมเจียงอินะข้าเสียงทงตุนเจียงอินวางเล็ดนาตกิดิมวัวจีตัวเจียงอินอโมนาเคนไปอุกิสิกินะเจสุมินโตโมไมนาองลาหุยอินุนตังนะหุนเบสายนะเอเตกิเทโลอินะไอฮิซงนะโตปาเกียงอาทุงเงียนี่อิงเอเจียงนะโอ้เกยมิโมมีฮิบังเออีทุงเงียจิลินกิงอาปาเกยไอซงทุงเงียเจียงนะอิโมนาอิเฮลนาเต็งกิโฟกินนะตัวเจ้าอินะโตปานกิสิกิกนาอิลุงสิมาองวนิกิสิกิกเจ้าอินะอิสุงะเจสุนานาองเสพเจ้าอินอิสุอาลุงดำนาทูองกิดิมินตัวลุงดำนาทูอมกิดเจ้าอินข้าเสียงโถอิงาเจ้าอินกำตัวเป็นเปล่าไตนะอีกีมีปามเตนะโอ้ฮิบหนูฮิปาฮินูข้าเสียงโถงะตายไอ้กำตัวเปล่าเอชีน้องเทอินตัวเจ้านะอิสุงะตัวทูนุงตาฮิมานินะลุงดำนาทูอังเอตอาเสียงโถเตมีเตเกียงะเป็นอสูรอาจารย์อินกิไปนวมฮีอิโตปาเยซูมินทานาตังตาเฮนอิสิลสิลปวนเตนี่ดังอาสิลสิลปวนเตกิสิลนวมนอนเลวินะยี่เขาปวนฮิดานะเอาให้มาของกิสิลอินะอิเสียเตนุงกิจุยนุยนวมตายอิโตปาเยซูมินทานาตังตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮีนันนบจิตักินนวมฮีตูกุมโมโตฮอลนะเซปโตกะกิปัดจิรินะลามินะบางอมเฮียมจิเลมีปกอยตัวเลฮิดานะปวนอหอยมาเพยตัวฮิดานะกิถอยสิเซตอันนี้เมลเปลี่ยนของกับพวกขากจังกะลุงดำจิตกะดำเมกะลุงดำมานะโอฮิเตเป็นเนเมลเปลี่ยนเอทิปองเปเทนเตจิเกต้องไงสุนอินาจังก็หาเขียดจังอาตัมโซอินะกะละเม็ดเต็นองเปตักเปียตัวเล็กขัดเวเกยงXL แปกกุกและจีดานขัดตองกิสามินแปกกุกและเปียขัดทินตัวปวดงาไปก็ไปเลยอาศัยไม้ขัดแต่งะนุปีขัดนาดิ่งนะตัวนุปีหนูเป็นแตกเปลี่ยนตายจะอ่อนคุมเปลี่ยนขัดทีนอาแตกดานจะนุงเอาปิงเอาดานเปลี่ยนขัดของให้ได้ไหมตัวเละอามะกะเต้าดิ่งฮักษาองศายินฟันขายนเกี่ยวกับลงเสียมสัวให้หนูกับปวกคักจิบจงไปเล่าได้ไหมหมอจีนไงส่วนนี้นะตัวเละองตุดโตจังอากิมนำสลายมั่วกับหมอโตต้องอากิมนำแต่งสวกได้อันนี้ดังเด่งจังมีดังของหลุดแล้วหมอต้องกิมนำเสียสลายที่ตาจะไงสุนตัวบางถึงตะปัวตัวเขียดจังละจะกลายไปลายมั่วเม็ดกิสโลก็จังตัวเล็กตัวปานกระลุงซิมสุงอาโฮปีนกระตับเป้าฮิบังลุงซิมในดิ่งนะฮิเฮียมองเจหินสังกมูเลนเอาเตโตปันองเฮาปีเราฮิเลโมกะโมตฮอลนะกะลุงกิมหุนอมเนี่ยกะลุงกิมโลหุนอมดิไอ้สังโตปันเฮาปีนะกะจากเจ้าโอโตปาหิมาเอมีพระเป็นกับผัวมีเสเป็นกับผัวทรงอินกะลุงกิมดิ่งฮิโลหมอจีนะตัวกิปัดเป็นสุขำของไอ้ทรงอินะอุดบังมังอาเปล่าของไอ้ทรงนะ
กะโมโตตุงะองตัวเปตุงะเป็นกะลุงสิมะกะลุงดำนาอมฮีโตปานมินทันนาตังตาเฮนฮาเลลูยาสังมูเลนาวเตโซลตักเตอุบนามอสีตุยขาอิเตลขิดเจกินะฮิอุบนาซิมโลอุบนาดังอมเกเอฮิอุบนาโลตกัวมันองเข็นโซนอนเกวากเอเสียนเท่าโลนาเตนซงองโซนอนเกวากเออิจิขิดเจกินะนี่ดังอาอิกิขอลปีอิลอมอิงวอลเตพอกกิกเดียงเฮียงฮิวมนาอมโลมีเตอีดเดียงเฮียงฮาเลลูยาอินาโตปานอิสุงะลุงดำนาทูองนุงตะสักเด่นนวมอหิมานินะนี่ดังอาอิกิขอลปีลามตัวลนบอิสักเจียงอินะกุมขัดกุมนี่ของตัวเตเบกโตนวมอัสมีเตโตอิกิขอลขบนบผุนอมเทมาดิฮีลุงดำนาทูอังเงียนเงียนเตเบกโตอิกิขอลนบผุนอมเทมาดิฮีอหิซงอินอินเอกอิดอนอิดูอักิบังเกซงอินะอิโลบิงวอลเบียกินองตุงโซโลขัดเป็นนิดังเจียงอินะเบียกินอิไปโลกิกาลินวะโฮปีอินะอิดนาวลักตังดิเฮียงมีขัดองกิขบเจียงอินะฮิวนาเอาโลมีขัดองกิขบเจียงอินะเกยตัวด้านอุบนาในเฮียฮิอินตัวด้านอุบนาในเตียเกยหัวเตะอมะหัวเตะจิตอิลุงสิมังไงสุนินนะฮิแรงอามาวโตตุดขบดิ่งทรงฮักสดิ่งฮีอหิทรงอินะเจสุยนะมีเคนเปียวอาเสียงโทและอาเสียงโทโลองอีนากิบังฮีจีตัวลุงสิมอันนี้เทดิ่งอินะอีเบียกเจสุยปัสเซียนทุบาเปตาเฮนโอเคปุ่มบีกอีดบังอินะเคปุ่มบีเจสุนองอีดบังอินอามาปุ่มบีจงเจสุนอีดมาฮีจิเป็นอภอกเนี่ยดิ่งอินโตปานทุปานเปตาเฮนนุ่งนี่ปีน่ะมีตำปีตักองค์ที่คอมินะตัวละก็เบียกน่ะไว้ตัวองค์ไปสุดเดียวอะฮีนูปากบคันเละอินกวนเตองค์ไปเจียงอินะตัวอินกวนเตอปาเป็นจะมิเซียนมกายปีไปน่ะงงก้อยเป็นหัวลายตุสักกะลุงดำมะไม่ไปตัวปานมินทนาตังตาเฮนโอตัวปานเบียกบุกสุงะมีเตองกิขบจังอินตัวเตฮิโลอินนะโอเกยปุ่มปีนังไม่นงอีดปังอินเกยละกี่กีดปังอินอามาปุ่มปีจงนังไม่อินนะอีทีจีนะลุงซิมเนดิเฮียงตัวปานมีองกิขบจังอินอีดนาลักินนะอิกิอามาอิลามมานะโตมินะคิดตุยโนเซียดินะโอ้โลโมองอีตักตักเจสุนนางองอีตักตักจีนะมีแต่ตุงอินนาคิดตุยอลวงดิ่งนะมีตั้มปีเตาปานทุบังเปตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอินาเจสุมินเละจับชินอุปากปุกามกามกอินตุกาลFriday ni pasien thungen te I thei ding chia thuluang yel na sung khata kas mi hing khat anun tang na akha le apum pi ki khen thei lo hi tua thei un chi hi zalun go khup tong pe le tunga piang hin a hi manina adam lai teng apum pi le akha ki khen thei lo hiตัวมาบางอินะเจสุจงเลยตุงองไปองตัดเขียนนาดิ่งมินอาขาปุ่มปีตอมนาดิ่งมินอามันเตลคิดอหิมันินเลยตุงอมหุนสุงินะอาปุ่มปีเลอาขากิเข็นเทโลฮีอาปุ่มปีเลอาขากิเข็นโลหิมันินซิมอนปีตายนะเจสุนังกัวนะเฮียมจินตรงอินะ
เยซูนะซิมอนปีตาโอป้าสุงะเกยเกามาเกยสุงะป้าอมฮีจีฮีตัวไอ้มันนี่นะมีตามปีตักินฮิทูเตลโลอินะอาฮิซงอินะเอเตนะตัวเยซูเป็นสีนาปันินโถกินข้าเสียงโถโตองอมปีฮีจิตุเตลิมาฮีมันนี่นะตัวอิเตลนาเตตัวปันมีเตตุงะข่ายจินอโปสักยัดดิ่งทุปังเปตาเฮนตาปาหุนินะลุงซุยเตจงกิสัมโลอินะตาปามัวอมเตนกุมนางาฮีไอ้ส่งข้าเสียงโถหุนเจียงอินะข้าเสียงโถนะเสพนาอินะอามาอมขินสาเตเอ้เยซูนุงซุยโซลตากเตตุงตอนปันินะอามาปลายเตตุงตอนปันินนาลิมเซปโซอหิมันนี่นะตัวหิมันนี่นะฮิข้าเสียงทูนะมีเข็นเปลเจสุอินอีทีจิเป็นอิลุงดำนากอสเปลฮิสักดีฮังอาอินาสกระตบนาดิงอินะสุนีอัตานลายเต็งเอองโซลปานาอิเซมดิงฮีจีนาเดงอาลมเตองซิมเป็นฮีนาโจฮันอเลียนกัวอเนวลีนาสุงะกัวมาอินนาอเซปเทโลซานหุนหงตุงดิฮีจีตัวมันตูหุนเป็นปัสเซียนนาอิเซปนบเลอิเซปเทนาดิงนาสูนหุนตานนาหุนห้อยเป็นฮีจีนาอโพกดิงโตปาเยซูนาทุพังเปตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอินาซานหุนองตุงตักปิดิงฮีปัสยาดินเตนโบลินจีนาโนอาเกียงปะไฟคักเตงอโซคิดดิกเด็กจังอินาเปลี่ยนจิลอเลียนสกิอเนลซอมเลกุกนาสุงะเซบดิงเตงอามันคิดจังอินาตัวเตงเตนบปิสุงะลูดปีอินอจิคิดจังอินาตัวเตนบกงปีกิขากฮีกงปีอากิขากเจียกินะเซมเทนอนโลฮีตัวมันนะปัสเซียนนาอิเซปเทนอดโลหุนจานหุนหงตุงตักปิดิฮีตัวนี้นะเป้าลับตัวอิเนเกนักเลยปัสเซียนนะเอียดิกินะอามานาอิเซปเทนาดิกินะหุนหอยองเงี้ยสักเป็นหุนนี้จิเป็นอโภกิมดิกินโตปันทุบางเปตาเฮนไม้กุมสุงะปัสเซียนนัเสพนามีเซียนนัเสพนาตามอาเบยเป็นดิ่งอินะใจอนจะตนูตะปาเตโตปันทุบางเปตาเฮนดำโลนะตูลขัดเบยดิ่งอินะมีเซียนนัเสพนาดิจักขัดจันิเป็นดิจิของอูถวยเฮ็ดลมโมโตเอ็กซิเดนดิ่งอินะสังอาเบยดิ่งอินะมีเซียนนัเสพนาดิจักขัดของเบยดิจิของอูถวยลมปุจุเขตนาจังอาอิเบอิเลมีเสียนนัเสพนั้นจะสกิจักยัดแบกเบยสอมดิ่งเฮียงตัวฮิเลอับราฮัมส่วนละขากเตอิตักนาเป็นมีเตนองเทดิ่งฮีฮาเลลูยาโตปานมิมาลกิมอิลุงซิมองยัตตาเฮนหุนเตเคนเปลเสียเมนตุงะอาภินีเขาเลยทางอะมากิจยันมาไม่ตุนีทุจากเป็นตัวยันะอินตุงละมาพอมันนายลูกโมเลยอินาตุนไอตบนั่นลำอิสักยังไงในเตจงตำเต้าตายมันนี่นะตุนีสุมงะจะเตเลอิตบนั่นดีนะเสียคูปินะหุ่นเจ้าลุงดำกูนาเตงในเดียมันนะอามาตุนเจสุมินต่อสัมมิปานีฮัลโหลตุนี
เปียกเขียนนะอีกอมขบเปียกเขียนนะ total เป็นตูเกียดเละจักขัดเละสอมลีตัวเนี้ยกี่เปียเป็นตูเละจะลีเละสอมกกเละงาฮีนะอามีอาเจียลอมินชินตัวเตจงไวบาเล่หุ่นจุนักกิจสักตัวดิ้งอารินามาการเตเกนมาบังอินะเปียกเขียนน่ะเป็นกิขักชิบโลวินะอีเลมดุงจุนักกิเปโตเทเซลิจิจงเกนนัวมาหังตูเชียงสังกัวโซปิโตปามินชันนักเฮมเบลตังตาเฮนอีเวกินดิ้งตัวนี้ปุลปิดปากโตเดตตะกะองเซมเตอินกวนเฮียนูวงนูวงเฮียเสียนหวยนูเตฮีนะนูหลวนเสียนวงเตฮีนะเฮียสตีเซนอ่างอินกวนว่าสตีเซนอ่างนาวลุงดำกูนาฮีนักพิทักษ์นะลุงดำฮีไล่เสียงโดมุนขัดองซิมนิ่งนะสารมนเกนิ่งตัวเชียงถุงเงินดิ้งหังอีเปียกเขียนนาเตซงนักกำเชียมฮีนะเปกิเปขินซงอมินะตามโซกิเปนายโลตักเชียงอีเปียกโซกิมนาดิ้งเล่นาเซมนาตังใจเซมนาดิ้งนะถุงเงินนั้นสตักอินเอดีอะไรเสียงโดมุนขัดองซิมนัวมิงนะมาเดลียนกวนเอวสมทุมเล่กุกปันนะสมทุมเละเกียรเจียงลายเสียงโดซิมนาวในหนัวมิงมีหนเตอมุเจียงอินอจิงในโลตุหนบังอินกิมนางอินลุงขมินอมอุอหิมันินเฮปิหวยอาซาฮีตัวไอมันินอนุงจุเตเกียงอันลักดิงตัมปีอมนาปีอินอันลักนาอาเซมดิงมีตอมเบกอมฮีตัวอหิมันินอามาอันอลาดิงอินอันในตัวปาอินนาเซมตัมปีฮงโซนาดิงอินถุงเงินอุนตัวนี้นะอิเปียกเขียนนาเตกัมเมลอาดิงฮีนะอิไลเซโนซิมนาอมมาบังอินะกัมเมลอีกวนนาฮีอาอิสราเอลกาลไวนะป้าปีอินกวนขดินาตานีเบกเนฮีเอาเป็นกาลสุงะสีนะกุมพีเตนะอามาเฮเนมินะนักปีตักินะโนโตอินกวนตกิบังนะดามาฮีหังจีนะอาเฮเนบไลตักินะตัวอินเทกป้าปีป้าอินะกัตปาเอาเป็นอีกามาดิ้งนันนุนตานาพิยนะกัตปะอันเนวเป็นอมลายฮีอามาซงอีกามาดิ้งนะอันนุนตากนาอากิจักเทบังอากิจังนี่นะของพิยฮีกัตเนวเป็นอีกามาดิ้งนุนตานาอาเบียเลซงกะฮัลลายานงได้ลายวอเลซงเกซงคงกิปเดงฮีจีนะอาตังทัวกสิมขังเอฮีมิโซกามอีปอลพิเตนะขัดเวมฮิบังนะมิเซียนนะเซมนะรีพอร์ตนะเลทับเตียงนะเกนนะตุนิกอีทุงเอ็นมาดงกะเฮลนบัมฮิมจิเลไม่กุมาเอเวนจูลิสดิ้งเลอดียกเด็กนะมิเซียนกามากวนดิ้งเปวอากิโซเตนะคุณลามุนจีนะคุณลามสักินะตามโลกขันลามีกัมเมียลกวนดิ้งมุสลิมกัมฮินดูกัมกวนดิ้งอิมันนี่นะกัมเมียลกวนเปวอินละมงเจียโลดิ้งนะคิโซเตเปกัมายองไปอุนจีนะอามายะขุกดินสักฮีกาลุงสิมงโซมาอินะกัมเมียลกวนดิ้งเป็นหิงซาอินลำอินกวนปีปอปีเดตกิโซคิมุโลดิ้งอะคิโซเต็งเบกเล็ดขานุฮีโอ้ไปเสียนนะเสียมากวนขึ้นในจีตัวตักไอ้หมดจีนะเดี๋ยวในสารมนเตจากมาบังนะไปเสียนก็มาเนี่ยกิเปียกเตหุ่นไล่ตักกินะอากิเปียกเตสุมเล่ไปโตอาเปียกเตมีมาลขัดเชียดโตไปนะกัมเมียลไอเปียกนะจะ
ai zong ina in kwan sung mi mal khat chat bek tham lo in por pia ding na alam nang takina to pan thu phang hi sakta heng amaya kwa ma ki sam lo ding hiang gamela ding thungen khom di a ante min ma tai na anlak na sem ning tom ma hi pasien na sem sun te kwa man ki gum lo hi kimin set sak ma huni to pan ama na sem sun te agup theina ding azat theina ding ipia khet sum te man phataka ki za theina ding na thungen khom ding hiang atom na ken khum nang nei ding hing pasien min phana chinina pasien tunga thai lak na na la chorus kat music lo to sakhom ni mo ilung sim khem to pa dina siang no sak ni hallelujah Giêsu mei tung hong kum suk di tua ni chiang in a mi siang te hong pi to di o bang za in anwam ding hiang tu no mo poi tua van tunga puan pak silin ton tung nop na to ki dim khat ve lai hallelujah Giêsu mei tu hong kum suk di tua ni chiang in a mi siang te hong pi to di o bang za in anwam ding hiang tu no mo poi tua van tunga puan pak sil in ton tung nop na to ki dim dim gyam mela ding pia khen na te bana ipok thei bang bang na veina tak tai vekin thungen khomina ki ko khom ding hi hang hallelujah to pa basian mei tunga nong pai hunding nai ma ta chi in nageng thu te leitunga thu piang tuam o gal thu tuam te a hi zong in pulnan na tuam te a hi zong in zinlin na te a hi zong in mei mor po kham te a hi zong in kidna pe sem in na parin zong mi tam pi dak te pukin to pao nang manong pa hi de hunai ma ama ta a to pa oh hallelujah amen tunin to pa kan ei valu hilo to pa to pa ka phal za to pa gamyar ka pia khia na teu to pa asyang tholim chim san sakila nagam zaina ding le to pa nagam keng na din thu phang piak sakta in to pa mi sen makai te ki pum kharin to pa na sem na te to pa amau tam sung ma zong to pa basiano dalian pina sem sang na te to pa kazak man ka lungo dam hi hallelujah to pa basian hilei tu kanun ta no tom no sung hia himale to pa na lian piong sa sem the ding in nong phal manin zong to pa na tung lungnam thu kong ko hi hallelujah amen hallelujah amen ape khete in tam lo chingai lowa asem khete ki sa thei ngai lowa to pa tua de la ka to pa na ta te nong ki hel sak man kalungo dam hi to pa basian mai kumana sem na ding in to pa evangelist khat mi sen khat ka vai hom ne chi ai zong in sum pe khat parin to pa tur khat dong apia mi ma khat che tu to pa hallelujah amen khasiam tho in na khasiam no thu pa te to pa siam pi na siam pi thu pa te kam sang in na kam sang thu pa to pa tung sakta in hallelujah to pa basian na por pi ma zong to pa kamyang na sem ding in apung pi to pang chidam sakila apung ping phung voi la to pa basian hallelujah to pa makai te ki pum khat sem in biak pe na khan lo na to pang tung sak ton tung ta in hallelujah to pa basian nang manong pai ding akin kom lai takhun to pa ka pon te unin saklawa hallelujah to pa lung sim siang thowin lungdam na thubu chingte tang ko bek thon ko te sunga tua lungdam na to pa khiching ton tung anung ta ton thu phang peta in
Hallelujah Giêsu mê tu hồng cúm sục tiếng tuan ni chiang in ami siang te hồng pi tâu đi ô bằng dạy an oam ding hia tu nấu màu poi tua van tung nga puan pak sil in ton tung nop na to ki dim di van tung nop na te nu sela lawin mi hinga tang buak bangin ong suakin sila limong lain to pa o tunia hilai mun san nami siang do te zong in leitung mi te mi mo mi khial te nong it manin o to pa sa nim na te thuakin sina kitana te na thuaka van tu na ka to chiang in zong kuama ka pi tuan lowin nang ma bek leng to photin nalian pi the great commission vai khang nalian pi na vai khak na to pa nung zui te lek tu lai ta thum mi te nong nu set ai hi lungdam na phul thu bu ching leitung khem po tang ko a nang ma gup khen na tho tang ko sem din na mi siang no te thakin thu pha nong pek sem na ding le hi na se voi na se lian akizom pai suak ton tung ding in thu pha ong ken chin Jesus Christ nang ma min to thu kong en hi amen.